องค์ผ้าป่าสามัคคีณวัดผาลาดตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่19กรกฎาคม2565โดยพร้อมเพรียงกันขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053 226 058 053 810วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ขันก่อนพี่ตะวันจะขึ้นขอบฟ้าจะหันแสงทองทอแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังวลโศกคอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองตอนรับวันใหม่นี้น้องของได้น้อมเอานำธรรมคำสอนของพระชินวรประเสริฐเลิศล้ำจุงจิตใจฮือออกจากธรรมบ่ฮือด่างดำโศกเศร้ามัวมองแสงแห่งธรรมะนั้นเป็นแสงทองส่องใจเรื่องร้องตึงวันค่ำเจ้าเอาศีลมานำเอาธรรมมาเฝ้าคือจิตใจเฮาจุงเย็นฝ่าฟันทุกเห็นต่อไปหน้าจะบ่ไหววันแต่หนึ่งเชิญพี่น้องมาฟังรายการธรรมะเบิกบานตอน6 โมงเจ้าฟังธรรมปื้นเมืองอันเป็นแบบเบาท่านพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ตั้งใจเจ้าคณะตำบลป่าแดดนอนในเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำตนนี้อนุรักษ์ของเก่าล้านนาก่อนกี่เมื่อลูกหลานเฮาตีเกิดมาใจกันรักษาของดีเก่าเกลือได้อยู่กู้ถิ่นล้านนาฟังทำแล้วของแผ่วจิตใจเหมือนป่าอยู่ในนาทีนั้นน้ำเหมือนไม้สลีอันมี
ไม่กำเหมือนเสืออยู่ธรรมดงดอยคุณเขาสุขของมนุษย์ยิ่งใจหมู่เฮาสุขที่ได้เอาธรรมะห่มตุมใจคนใดมีธรรมห่อหุ้มใจคนนั้นจุมใจบ้านมันอยู่วิมานเวียงวังจันแก้วบ่มีในเต้าแล้วน้องรวมทานร่วมทุนวัดวังสิงห์คำรู้กันทั่วคอนพระครูวิสิตศิลาภรณ์เทศสอนให้พรเกื้อกูลเจ้าคณะตำบลป่าแดดหน่อเนื้อนาบุญเจริญพรญาติโยมคุณร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงห์คำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาหน้าวัดสุขใจเชิญรวมบุญสงน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมนมัสการพระติรัตนแก้วเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เบิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตขอน้อมไว้สาปุญญาบารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกขุสงฆ์สามเณรเจ้าจุตนจุองค์
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นต้นเป็นประธานขอเจริญสุขเจริญพรสวัสดียามเจ้ากับบรรดาปอออกแม่ออกศรัทธานาบุญตินจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงเจ้าวันนี้ก็ขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองต่างสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมออกอากาศที่วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดพระนอนปากเกตทีตำบลยางเนิงอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่วัดหัวรินตำบลตงสะโตกอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนเครือข่ายกัลยาณธรรมทุกคลื่นความถี่วิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวจุวัดจุวาจุบันจุจองพร้อมนี้เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ติดตามสดับรับฟังกันอยู่ทางอินเทอร์เน็ตอยู่ทั่วโลกและทางเคเบิลทีวีตลอดจนที่ได้เปิดวิทยุรับฟังกันทางบ้านรายการนี้ดำเนินโดยอาตมภาพพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงคำใต้ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้นำรายการสารธรรมคำสอนแบบฉบับปืนบ้านล้านนาเมืองเหนือเฮาในชื่อรายการมรดกธรรมกำเมืองมาพบมาปะกับท่านทั้งหลายเป็นประจำผู้เจ้าเฮาปากันในเจ้าวันนี้และในวันนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเป็นประจำกู้วันพระวันศีลก่อนที่เฮาจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนานั้นก็จะได้ไหว้พระสมาทานศีลเพื่อนำไปเป็นข้อวัดปฏิบัติในการเบื้องต้นต่อไปโอกาสนี้เจริญพรทุกท่านได้พร้อมกันไหว้พระเน้อและต่อจากนั้นก็จะได้สมาทานศีลเป็นลำดับไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมัสสารถิสัทธาเทวะมนุษสานังพุทโธภะคะวาหาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันดิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโปวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิ
อัฏฐปุริสะปุคคารามเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติได้ไหวพระนบธรรมเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ไปเชิญทุกท่านได้กลั่นจิตฮือใสกลั่นใจฮือสะอาดน้อมนำเอาหลักศีลหลักธรรมคือศีลห้าอันเป็นข้อวัดปฏิบัติเบื้องต้นแห่งพุทธศาสนิกชนเพื่อน้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเฮาตั้งจิตตั้งใจสมาทานรับเอาศีลห้าเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิอะตินนาตานาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิมุสาวาตาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิสุราเมระยะมัจจะปมาตัฏฐานาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยวันนี้วันพระวันศีลเฮาได้ไหว้พระนบธรรมได้น้อมนำเอาหลักศีลหลักธรรมเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจของสังคมไทยของสถาบันครอบครัวและก็ระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับประเทศชาติถ้าอยู่ด้วยกันแบบสังคมจะพุทธมีศีลมีธรรมบ่เบียดเบียนบ่ลบลาตาฟันบ่ดีฆ่าไผบ่อิจฉาตาฮ้อนไผใจหลักศีลหลักธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการประพฤติปฏิบัติก็จะทำให้เฮาท่านทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขสังคมเฮาจะมีความสงบสุขร่มเย็นช่วยกันพอช่วยกันก้อยอย่างที่เพิ่นว่าเจนพ่ออุ้ยแม่มอนเพิ่นว่าอยู่ที่หลายตายที่ม่วนจะไปฝั่งด่วนเมาลมมันจะขี่โคมเมื่อซ้อยน้ำตาจะย้อยเมื่อปลายลูนอยู่ที่ไหนก็ช่วยกันไปจะเป็นละบ้านเก่าบ้านเดิมช่วยกันกึดหาทางที่จะทำให้บ้านเมืองคืนสู่สภาพปกติดีกว่าต่างคนก็ต่างอู้จากันไปอย่างเงี้ยเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆก็กลัวจะเกิดขึ้นในสิ่งที่มันบ่ดีบ่งามเพราะผู้ปกครองเจ้าบ้านเจ้าเมืองเหินห่างจากศีลจากธรรมประพฤติปฏิบัตินอกหีดนอกห้วยเก่าห้วยเดิมไป
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาปื้นเมืองเหนือณโอกาสบัดนี้วันนี้บางเจ้าถ้าบันเน็ตบันเหนื่อยบันล้าก็มาพบมาปะกับท่านทั้งหลายแต่บางเจ้าใดถ้ามันหายไปก็ต้องขอสุมาอภัยวันนี้วันพระวันศีลเนออีป่อยแม่ญาติโยมศรัทธาจะไปลืมเนอไปวัดไปวาใส่บาตรญาติโปกทำบุญสุนทานบ่ได้ไปก็ใจลูกใจหลานไปทำบุญสุนทานอันเป็นกิจวัตรประจำวันของหมู่เฮาท่านทั้งหลายหลายท่านบางเตือฟังธรรมเพลินไปลืมบ่ได้ไปวัดสกรรมบ่ได้ไปมาเจ้าก็กินข้าวงายใจลูกใจหลานไปส่งเข้าวัดเนอะวันพระวันศีลก็จำเป็นต้องว่ามาเจ้ามันบัดตันไปก็เป็นยังเมื่อไงก็ใจลูกใจหลานไปตันไปได้อยู่เมืองเหนือเฮานี่ส่วนมากจากจำกัดเอาเฉพาะเมื่อเจ้ามันบัดตันเมื่อเจ้าก็ไปเมื่อไงเพราะทุเจ้าฉัน2 มื้ออยู่เจ้าเพนบางเตือเมื่อเจ้าอาหารมันนักไปลุมกันเมื่อเจ้าจะฉันเพนมาบ่มีแล้วก็มีก็ไปเจ้าผ่องเพนผ่องก็ได้ไม่จำกัดเวลาวันนี้ก็เชิญชวนญาติโยมศรัทธาเฮาเนอะขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายและครูบาอาจารย์ท่านเจ้าจุตนจุองค์ขอทุกท่านมีความสุขกายสบายใจอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันจุตนจุองค์เนอะจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยรวมทานร่วมทุนวัดวังสิงห์คำรู้กันทั่วคอนพระครูวิสิตศิลาภรณ์เทศสอนให้พรเกื้อกูลเจ้าคณะตำบลป่าแดดหน่อเนื้อนาบุญเจริญพรญาติโยมคุณร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงห์คำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาหน้าวัดสุขใจเชิญรวมบุญสงน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพร
งพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันกัมมุนาวะตัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอำนาจกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมทุกการกระทำเป็นกรรมชั่วกรรมดีคนเราเกิดมาเป็นไปตามกรรมเช่นนี้ทำชั่วทำดีล้วนแต่มีผลกรรมใจอำนาจใจสติครองไว้อย่าผิดพลาดเพ้อไปพระองค์เข้าใจชี้ในสิ่งกระทำจรวดบรรทุกใส่มาแล้วนาเวรกรรมคิดจะกระทำย้ำให้พึงสังวรคนและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปต่างๆนานาชีวิตแตกต่างนานากรรมชักพาพบเย็นพบร้อนคนไม่เข้าใจกันมัวกระทำเรื่องบาปหลายตอนเกิดใหม่พบหน้าแน่นอนนรกร้อนน่าสะพรึงกลัวอำนาจกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัวทำบาปโหดร้ายมันไม่ใช่เรื่องยิ้มหัวผลลัพธ์น่ากลัวน่ากลัวอำนาจกรรมอำนาจกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัวท
ำบาปโหดร้ายมันไม่ใช่เรื่องยิ้มหัวผลลัพธ์น่ากลัวน่ากลัวอำนาจกรรมกว่าดวงไม่ใช่ดวงพาดีร่ำรวยมั่งมีเพราะเราดีกว่าดวงลองทำไม่ดีดูสิมัวจะพึ่งดวงชีวิตจะร่วงเจอกับทุกข์ตรมดวงดึงไม่ดึงให้เราพึงขยันต้องมีสักวันสวรรค์ลอยมาให้ชมตัวคุณและฉันไม่ฝันแหลงลมคนเขาจะชมว่าเราไม่โง่ดูหวานพืชอย่างไรก็ได้เช่นนั้นหากคอยคืนวันชีวิตเราท่านน่าห่วงมีหนึ่งสมองสองมือยืนได้ทั้งปวงฟ้าหรือจะห่วงในความสำเร็จของเราดีกว่าดวงอย่าให้ดวงพาดีเรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนโง่เขลาอบายอย่ามุกมากมายอย่าไปมัวเมาทำดีเติมเข้าเพื่อให้เราเหนือดวงหวานพืชอย่างไรก็ได้เช่นนั้นหากคอยคืนวันชีวิตเราท่านน่าห่วงมีหนึ่งสมองสองมือยืนได้ทั้งปวงฟ้าหรือจะห่วงในความสำเร็จของเราดีกว่าดวงอย่าให้ดวงพาดีเรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนโง่เขลาอบายอย่ามุกมากมายอย่าไปมัวเมาทำดีเติมเข้าเพื่อให้เราเหนือดวง ชิมาปฏิปทาพระองค์ตรัสว่าเป็นทางสายกลาง8 ข้อชี้บอกแนวทางเดินตามสายกลางสว่างแจ่มใสเจริญสัมมาทิฏฐิข้อหนึ่งนี้ให้จำขึ้นใจ
สัมมาสังกัปปะท่องไว้ข้อ3ต่อไปเจริญสัมมาวาจาข้อ4สัมมากัมมันตะจำให้ดีนะแสงส่องนำปัญญาจาก4แล้วมีข้อ5เจริญสัมมาอาชีพนั้นหนอสัมมาวายามะก็ดีบอกข้อ6นี้จิตเพียรอย่าท้อเจริญสัมมาสติให้พอข้อนี้คือข้อที่7ให้จำเจริญสัมมาสมาธิทั้ง8ข้อนี้ท่านทรงชี้นำเรียนรู้แล้วปฏิบัติตามชีวิตงดงามดับความทุกข์เข็ญตั้งใจและไม่โอนเอ็นลงผิดกฎเกณฑ์นอกทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาพระธรรมล้ำค่าไม่มีจืดจางอริยสาวกรู้ทางไร้สิ่งกีดขวางตรงไปให้ถึงราคีไม่มีเกลือกลัวมุ่งดีเว้นชั่วเฝ้าคอยคำนึงสติสมาธิช่วยดึงให้เข้าไปถึงแก่นของพระธรรมเจริญสัมมาสมาธิทั้ง8ข้อนี้ท่านทรงชี้นำเรียนรู้แล้วปฏิบัติตามชีวิตงดงามดับความทุกข์เข็ญตั้งใจและไม่โอนเอ็นหลงผิดกฎเกณฑ์นอกทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาพระธรรมล้ำค่าไม่มีจืดจางอริยสาวกรู้ทางไร้สิ่งกีดขวางตรงไปให้ถึงราคีไม่มีเกลือกลัวมุ่งดีเว้นชั่วเฝ้าคอยคำนึงสติสมาธิช่วยดึงให้เข้าไปถึงแก่นของพระธรรมวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ขันก่อนพี่ตะวันจะขึ้นขอบฟ้าจะหันแสงทองทอแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังวลโศกหอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจ
ฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองตอนฮับวันใหม่นี้น้องของได้น้อมเอานำทำคำสอนของพระชินวรประเสริฐเลิศล้ำจุงจิตใจเพื่อออกจากธรรมบ่ฮือด่างดำโศกเศร้ามัวมองแสงแห่งธรรมะนั้นเป็นแสงทองส่องใจเรื่องร้องตึงวันค่ำเจ้าเอาศีลมานำเอาธรรมมาเฝ้าเพื่อจิตใจเฮาจุงเย็นฝ่าฟันทุกเข็นต่อไปหน้าจะบ่ไหววันแต่เนิ่นเจิญพี่น้องมาฟังรายการธรรมะเบิกบานตอน6 โมงเจ้าฟังธรรมปื้นเมืองอันเป็นแบบเบาท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์ตั้งใจเจ้าคณะตำบลป่าแดดนอนในเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำตนนี้อนุรักษ์ของเก่าล้านนาก่อนกี่เมื่อลูกหลานเฮาตีเกิดมาใจกันรักษาของดีเก่าเกลือได้อยู่กู้ถิ่นล้านนาฟังทำแล้วของแผ่วจิตใจเหมือนป่าอยู่ในนาทีนั้นนามเหมือนไม้สลีอันมีไม้กำเหมือนเสืออยู่ธรรมดงดอยคุณเขาสุขของมนุษย์ยิ่งใจหมู่เฮาสุขที่ได้เอาธรรมะห่มตุมใจคนใดมีธรรมห่อหุ้มใจคนนั้นจุมใจบ้านมันอยู่วิมานเวียงวังจันแก้วบ่มีในเต้าแล้วน้องรวมทานร่วมทุนวัดวังสิงคำรู้กันทั่วคอนพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์เทศสอนให้พรเกื้อกูลเจ้าคณะตั้งบนป่าแดดหน่อเนื้อนาบุญเจริญพรญาติโยมคุณร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงคำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาหน้าวัดสุขใจเชิญร่วมบุญสงน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกาย
ไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันขอยกมือ10 นิ้วกราบนบนอบน้อมนมัสการพระติรัตนแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตขอน้อมไว้สาปุญญาบารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกษุสงฆ์สามเณรเจ้าจุตนจุองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นต้นเป็นประธานขอเจริญสุขเจริญพรสวัสดียามเจ้ากับบรรดาปอออกแม่ออกศรัทธานาบุญตินจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงเจ้าวันนี้ก็ขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองต่างสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมออกอากาศที่วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดพระนอนปากเกตีตำบลยางเนิงอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่วัดหัวรินตำบลตงสะโตกอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนเครือข่ายกัลยาณธรรมทุกคลื่นความถี่วิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวจุวัดจุวาจุบันจุจองพร้อมนี้เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ติดตามสดับรับฟังกันอยู่ทางอินเทอร์เน็ตอยู่ทั่วโลกและทางเคเบิลทีวีตลอดจนที่ได้เปิดวิทยุรับฟังกันทางบ้านรายการนี้ดำเนินโดยอาตมภาพพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำใต้ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้นำรายการสารธรรมคำสอนแบบฉบับพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือเฮาในชื่อรายการมรดกธรรมกำเมืองมาพบมาปะกับท่านทั้งหลายเป็นประจำผู้เจ้าเฮาปะกันในเจ้าวันนี้และในวันนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเป็นประจำกู้วันพระวันศีลก่อนที่เฮาจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนานั้นก็จะได้ไหว้พระสมาทานศีลเพื่อนำไปเป็นข้อวัดปฏิบัติในการเบื้องต้นต่อไปโอกาสนี้เจริญพรทุกท่านได้พร้อมกันไหว้พระเน้อและต่อจากนั้นก็จะได้สมาทานศีลเป็นลำดับไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาหาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันดิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกปัจจตังเวทิตาโปวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุครามเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติได้ไหวพระนบธรรมเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ไปเจิญทุกท่านได้กลั่นจิตฮือใสกลั่นใจฮือสะอาดน้อมนำเอาหลักศีลหลักธรรมคือศีลห้าอันเป็นข้อวัดปฏิบัติเบื้องต้นแห่งพุทธศาสนิกชนเพื่อน้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเฮาตั้งจิตตั้งใจสมาทานรับเอาศีลห้าเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิอะตินนาตานาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิมุสาวาตาเวระมะนีสิกขาปะตังสมาติญามิ
สุราเมระยะมัจจะปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติญามิอิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยวันนี้วันพระวันศีลเฮาได้ไหว้พระนบธรรมได้น้อมนำเอาหลักศีลหลักธรรมเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจของสังคมไทยของสถาบันครอบครัวและก็ระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับประเทศชาติธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมทีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิกราบนมัสการพระมหาเถระพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านที่ติดตามในรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าครั้งนี้เป็นครั้งที่14ในเรื่องของสติปัฏฐานตอนกายานุปัสสนาครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเรื่องของอานาปานสติเพิ่งจบไปนะเพิ่งจบไปในนำมาจากพระสูตรนะพระสูตรที่ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมนิกายอุปริปันธาในเล่มที่22นะเพิ่งจบไปแล้วนะวันนี้เราก็จะมาขึ้นในเรื่องใหม่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแต่นำมาจากข้อมูลแต่ละที่นะครับไม่ใช่ที่เดียวกันซึ่งข้อมูลนี้ก็นำมาจากไปดูรายละเอียดเลยนะข้อมูลนี้ก็นำมาจากหนังสือหลักสูตรของอภิธรรมโชติกะวิไลนะครับปรมัตถ์โชติกะปริเฉดที่9เล่มที่1นะอยู่ในหน้าที่165นะครับ165
พูดถึงในเรื่องของอานาปานสตินะครับเรามาดูรายละเอียดกันตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยวิสุทธิมรรคเรามาดูอานาปานสติอานาปานสติเนี่ยมีความหมายก็คือการระลึกถึงลมหายใจเข้าและลมหายใจออกชื่อว่าอานาปานสติองค์ธรรมได้แก่ตัวสติที่เกิดในมหากุศลจิต8ที่มีลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์อานาปานสติว่าโดยทางภาษาบาลีนะครับเมื่อแยกบทแล้วก็ได้อยู่3บทด้วยกันนะครับหนึ่งก็คืออานะบวกกับปานะหรืออาปานะแล้วก็บวกสติอานะก็คือหายใจเข้าปานะหรืออาปานะก็คือหายใจออกสติก็คือการระลึกระลึกถึงลมหายใจเข้าออกนั้นเมื่อรวมกันแล้วก็จะได้เป็นอานาปานสติก็มีความหมายว่าการระลึกถึงลมหายใจเข้าออกนี่ก็จะมีวจนะถะหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปก็คือคำจำกัดความว่าอานัจจะปานัจจะเท่ากับอาปานอานาปานังลมหายใจ ลมเข้าข้างในและลมออกข้างนอกชื่อว่าอานาปานะอานาปาเนปวัตตาสติอานาปานสติที่เกิดขึ้นโดยมีการระลึกอยู่ในลมหายใจเข้าออกชื่อว่าอานาปานสติอันนี้ก็เป็นคำจำกัดความของคำว่าอานาปานสติหายใจเข้าเรียกว่าอานะบาลีเรียกว่าอานะเนี่ยบางในท่านก็บอกว่าเป็นการแปลว่าหายใจออกก็ได้นะแต่ในที่นี้ท่านแปลว่าหายใจเข้านะหายใจออกเรียกว่าปานะหรืออาปานะนี้เป็นคำสุขภาพไม่ค่อยดีเลย มีปัญหาในเรื่องของหลอดลมนะหลอดลมนี้เพราะมีคำว่าสติอยู่ด้วยเป็นการกล่าวเรียกตามปวัตติกัมมะปวัตติกัมมะก็คือหมายถึงปวัตนี่คือความเป็นไปคือความเป็นไปของกรรมนะโดยในแห่งกรรมหมายความว่าอย่างไรก็คือหมายความว่าพูดถึงเรื่องของการเกิดนะเรื่องของการเกิดของสัตว์ทั้งหลายนะที่เป็นไปในเขาเรียกว่าเป็นคัพพะเสยกะนะครับกำเนิดที่เป็นคัพพะเสยกะก็คือเกิดในครรภ์นะในเหตุการณ์เป็นอยู่ในลำดับแห่งลมหายใจที่มีแจ้งไว้ในพระสูตรอัตถกถาตามปกติธรรมดาของการหายใจเข้าและหายใจออกอันนี้พูดง่ายๆก็คือหมายถึงว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดจากครรภ์เนี่ยเวลาหายใจเนี่ยก็จะหายใจออกก่อนแต่ถ้าเป็นพระสูตรเนี่ยท่านพูดถึงในเรื่องของการปฏิบัติพูดถึงในเรื่องของการปฏิบัติท่านก็เอาหายใจเข้าก่อนหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกก็จะแตกต่างกันระหว่างการปฏิบัติแล้วก็การเกิดของสัตว์การเกิดของสัตว์มีไว้ที่ไหนมีไว้ในพระวินัยในวินัยอัตถกถาในวินัยอัตถกถาก็จะพูดถึงว่าสัตว์ที่เกิดนะครับก็ต้องหายใจออกก่อนแต่ผู้ที่ปฏิบัติ
กรรมฐานก็จะหายใจเข้าก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักของท่านอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เราก็เข้าใจตรงนี้แล้วเข้าใจตรงนี้เราก็จะไปในวิสุทธิมรรคในวิสุทธิมรรคนะครับในวิสุทธิมรรคในวิสุทธิมรรคนะครับอานาปานสติกถาอานาปานสติกถาข้อธรรมข้อที่ 215 วันนี้ในลำดับแห่งการแสดงอานาปานสติกรรมฐานมีวัตถุ16วัตถุมี16เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันไปนะครับที่พระผู้มีพระภาคสรรเสริญไว้อย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธิมีคำว่าเพิ่มมาคำว่าสมาธิอานาปานสติสมาธิแม้นี้แหละอันพระโยคีวจรอันพระโยคีเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นธรรมสงบปานีตเยือกเย็นและเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขนี่ก็คือหมายถึงผู้ที่เขาเจริญอานาปานสติอานาปานสติแล้วก็ได้ฌานนะครับได้ฌานไม่ว่าจะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานก็ตามที่มีลมหายใจเข้าออกนะครับเป็นอารมณ์เมื่อเข้าถึงฌานก็จะอยู่เป็นสุขอยู่เป็นสุขและยังอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานสงบระงับโดยพันเมื่อจิตสงบนะครับอกุศลธรรมนะครับที่ท่านใช้คำว่าลามกลามกก็คืออกุศลธรรมนั่นเองนะครับเป็นสภาวะธรรมที่เป็นอกุศลไม่ดีหรือว่าเป็นนิวรณ์ทั้งหลายนะครับมีกามฉันทานิวรณ์พยาปาทานิวรณ์เถนามิทานิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์อะไรพวกนี้ก็จะสงบลงนะครับอันตรธานหายไปสงบระงับโดยพันถ้าเข้าถึงฌานเนี่ยก็จะสงบระงับทันทีนี่ก็เป็นปกติอยู่แล้วดังนั้นแล้วทรงแสดงไว้อย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายก็อานาปานสติอันพระโยคีอบรมดีแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีธรรมสงบปานีตเยือกเย็นและเป็นเครื่องอยู่อันเป็นสุขอย่างอกุศลธรรมอันลามกซึ่งเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานระงับไปโดยพันภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ผู้อยู่ป่าอยู่โคนไม้หรืออยู่เรือนว่างนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเธอมีลมหายใจถ้าปฏิบัติตรงนี้ก็ต้องเป็นมีลมหายใจเข้ามีสติมีลมหายมีสติหายใจออกนี่ก็เป็นคาถาเป็นที่นำมาจากวิสุทธิมรรคนะครับวิสุทธิมรรคต่อไปนะครับจตุกะ4วัตถุ16นะก็คือหมายถึงว่าทำ4หมวดแต่ละหมวดมีอยู่4ข้อนะครับรวม4หมวดแล้วก็เท่ากับ16ข้ออันนี้เราก็เคยเห็นมาแล้วในครั้งที่แล้วที่เราศึกษาในพระสูตรนะครับในพระสูตรในเรื่องของอานาปานสติสูตรในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาเล่มที่22ก็มีข้อความ1เธอหายใจออกยาวก็รู้
ว่าเราหายใจออกยาวหรือหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาวอันนี้ถ้ายังเราเปลี่ยนไปตรงนี้นะครับเอา วิสุทธิมรรคอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดถึงในเรื่องของให้ตรงกับการปฏิบัตินะเล่มนี้ก็นำมาจากวิสุทธิมรรคของเดิมนี้เป็นของวัดท่าบะโอลำปางนะครับเราก็มาดูนะเรามาดูรายละเอียดนะครับตัวอันนี้เขาจะมีบาลีด้วยนะมีบาลีด้วยอายังปีโขภิกขเวอานาปานสติสมาธิภาริโตพหุริกโตสันโตเจวะปานีตังจะอาเสจนะโกจะสุโขจะวิหาโลอุปันนุปันเนจะปาปะเกอากุสเลธัมเมฐานะโสอันตลาทานเปติวุตปะสเมติดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อานาปานสติสมาธินี้ภิกษุเจริญให้มากเจริญให้เกิดขึ้นสะสมแล้วนะก็คือเจริญให้มากนั่นเองนะทำให้มากๆนะสะสมแล้วเนี่ยนะย่อมสงบปานีนะชัดเจนดีและอยู่เป็นสุขอีกทางระงับบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นเสมอทั้งหมดสิ้นนะครับสงบไปโดยพันนะครับมันก็เหมือนกันเมื่อกี้นะครับก็คือหมายถึงว่าเมื่อเราเจริญอานาปานสติแล้วนะครับสะสมให้มากแล้วก็เข้าถึงฌานนะครับก็จะอยู่เป็นสุขระงับเสียซึ่งอกุศลธรรมนิวรณ์ทั้งหลายให้สงบระงับไปโดยพันอกุศลที่สงบตั้งแต่ตอนไหนก็คือสงบตั้งแต่เริ่มสงบตั้งแต่อุปจารสมาธินะอุปจารสมาธิมีปฏิภาคนิมิตนั้นเป็นอารมณ์นิวรณ์อกุศลธรรมทั้งหลายก็จะสงบนะเมื่อเข้าถึงอัปปนานะก็จะอยู่เป็นสุขนะและพระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกวิธี16ประการอย่างนี้นะครับ16ประการก็มาดูแล้ว16ประการอันนี้ก็เป็นบาลีนะครับเป็นบาลีช่วงที่เป็นบาลีเราก็จะข้ามไปก่อนนะครับมาดูคำแปลนะครับบาลีภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี้ภิกษุเจริญให้มากขึ้นสะสมแล้วอย่างไรจึงสงบปานีตชัดเจนดีและอยู่เป็นสุขอีกทางระงับบาปอกุศลที่เกิดขึ้นเสมอให้สิ้นสงบไปโดยพันภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมภิกษุในศาสนานี้ไปสู่ป่าคนไม้เรือนว่างนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัตินะครับก็คือหายใจเข้าก่อนนะครับหายใจเข้าก่อนแต่เล่มเมื่อกี้นี้ท่านให้หายใจออกก่อนนะครับก็ได้นะครับแต่โดยทั่วไปเราปฏิบัติผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็มีความเคยชินนะเขาจะหายใจเข้าก่อนนะครับแล้วก็หายใจออกในหมวดที่1นะครับในหมวดที่1หรือจัตุกะที่1ตามวิธีกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน 1. เมื่อหายใจเข้ายาวรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวตรงนี้มีชัดด้วยนะชัดก็คือต้องรู้ชัดเจนนะชัดเจนว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัด
ว่าหายใจออกยาวนี่คือข้อที่หนึ่งทั้งเข้าแล้วก็ออกก็คือยาวนะครับก็คือยาวหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดหายใจออกยาวก็รู้ชัดในข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นข้อที่สองก็คือสั้นนะครับข้อที่สามเธอสำเนียกนะครับหรือศึกษาว่าหรือปฏิบัตินะครับหรือใส่ใจในลมหายใจให้ดีว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่รู้ชัดกองลมทั้งหมดกองลมทั้งหมดตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องกลางแล้วก็ที่สุดของกองลมนั้นเบื้องต้นนะครับก็คือตั้งแต่ลมกระทบนะลมกระทบที่ไหนก็คือกระทบที่ปลายจมูกหรือว่าโพรงจมูกหรือว่าริมฝีปากด้านบนท่ามกลางก็คือได้แก่ตรงไหนก็คือได้แก่ช่วงอกนะครับแล้วก็ที่สุดก็คือที่ไหนก็คือท้องน้อยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกองลมบางในท่านก็บอกต้องรู้ชัดนะครับในการหายใจไม่ว่าจะหายใจด้วยหายใจผิดปกติยังไงหรือว่าหายใจปกติหรือว่าหายใจแรงหายใจไม่แรงทั้งหมดนั้นต้องรู้ชัดแต่โดยทั่วไปเนี่ยท่านก็จะพูดถึงเบื้องต้นของลมเบื้องกลางแล้วก็ในที่สุดของลมอันนี้คือเข้านะครับลมหายใจเข้าถ้าลมหายใจออกก็เหมือนกันนะครับต้องรู้ชัดในกองลมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับการที่รู้อย่างนี้บางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่านะครับตามลมใช่ไหมนะครับตามลมเข้าไปลมกระทบแล้วก็ตามลมเข้าไปตั้งแต่ที่ลมกระทบที่ปลายจมูกแล้วเข้าไปที่อกหรือว่าเข้าไปจนถึงสุดท้ายที่ท้องน้อยไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นสติเนี่ยจะตั้งมั่นอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้นตั้งมั่นอยู่ที่ลมกระทบที่ปลายจมูกชัดเจนตรงไหนก็ให้กำหนดตรงนั้นให้กำหนดตรงนั้นถ้าเราหายใจเข้านานนั่นก็แสดงว่าลมระบบทางเดินของเราเนี่ยนะครับมันยาวลมก็เข้าไปยาวนะครับในลมที่เราหายใจยาวเนี่ยมันก็จะเข้าไปใช่ไหมเราก็แบ่งช่วงออกมาว่ากระทบเนี่ยก็เป็นต้นนะเป็นเบื้องต้นนะแล้วก็ลมหายใจกลางก็เป็นท่ามกลางแล้วก็ลมหายใจที่สุดนะครับที่จะลมหายใจมันมีที่สุดเมื่อมีที่สุดแล้วมันก็จะออกมานั่นก็เป็นที่สุดของลมหายใจไม่ได้ตามลมเข้าไปนะไม่ได้ตามลมเข้าไปในท่อลมแต่ให้กำหนดรู้อยู่ที่ลมกระทบที่ปลายจมูกนะครับหรือว่าโพรงจมูกหรือว่าตรงไหนที่ชัดเจนนะก็ให้กำหนดตรงนั้นแต่ให้พิจารณาถึงลมถ้าลมนั้นเข้าไปในยาวเนี่ยมันก็จะนานนะแต่ถ้าลมหายใจสั้นนั้นก็จะกระทบใช้เวลาน้อยนะครับกระทบน้อยนะกระทบแล้วก็กลับตัวของลมนั้นนะครับก็จะสิ้นสุดของลมเข้าสิ้นสุดลมเข้าจากนั้นก็จะมีลมออกให้เราต้องสำเนียกต้องใส่ใจต้องมีความเพียรเรื่องรู้อยู่ตรงนั้นนะครับใส่ใจศึกษาหรือว่าบางทีใช้คำว่าปฏิบัติท่านใช้คำว่าปฏิบัติ
นะครับตรงนี้ ให้เรารู้อยู่ตรงนั้นที่เดียวไม่ต้องไปไหนสติไม่ต้องไปไหนให้เกาะอยู่ตรงนั้นลมเริ่มก็รู้ว่ามันกำลังเริ่มนะลมหายใจเข้านานก็ให้รู้ว่ามันยาวนะครับตรงช่วงกลางนั้นก็คือกลางท่ามกลางนะครับแล้วก็ในที่สุดก็คือลมหายใจเมื่อหายใจเข้าสุดแล้วเนี่ยลมหายใจนั้นมันจะหยุดนะสังเกตให้ดีลมหายใจมันก็จะหยุดแล้วก็มันก็จะเมื่อมันหยุดมันก็จะมีลมหายใจออกนะเปลี่ยนจากหายใจเข้ามาเป็นหายใจออกนี่ก็ตรงที่มันหยุดนั้นก็คือเป็นที่สุดของกองลมแล้วก็หายใจออกหายใจออกก็เช่นเดียวกันเริ่มตั้งแต่กระทบที่ไปจมูกในขณะที่ออกเป็นครั้งแรกนั่นก็เป็นเบื้องต้นนะครับท่ามกลางนะครับก็คือลมหายใจตรงกลางของลมหายใจก็คือลมหายใจมันหายใจออกยาวเนี่ยก็แบ่งตรงกลางนั้นก็คือท่ามกลางแล้วก็ที่สุดก็คือสุดท้ายลมหายใจออกแล้วก็จะหยุดแล้วก็จะมีลมหายใจเข้าอีกก็จะเป็นลักษณะก็ต้องรู้ให้ชัดเจนถึงลักษณะอย่างนี้ต้องสำเนียกต้องศึกษาต้องใส่ใจต้องตั้งใจปฏิบัติและเลือกให้เท่าทันกับกองลมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลมเข้าลมออกลมเข้ายาวลมเข้ายาวแล้วก็ออกยาวลมเข้าสั้นแล้วก็ออกสั้นลมนั้นมันจะแผ่วลมนั้นมันจะเข้ามันอาจจะไม่เข้าทีเดียวนะครับการหายใจของแต่ละท่านมันก็จะบางท่านก็จะแตกต่างเวลาหายใจเข้าเนี่ยหายใจเข้าแล้วมันอาจจะหยุดก็ได้นะครับหยุดแป๊บนึงมันก็จะหายใจต่อหายใจเข้าต่ออย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจศึกษากำหนดให้ได้นะครับระลึกให้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของกองลมทั้งหมดอันนี้เรียกว่ารู้จักกองลมทั้งหมดนะครับขณะที่เข้าในขณะที่ออกต้องรู้กองลมทั้งหมดให้ชัดเจนอย่าปล่อยปละละเลยถ้าเราปล่อยปละละเลยนิวรณ์จะเข้าทันทีนะครับนิวรณ์เนี่ยจะเข้าทันทีเมื่อเราไม่ได้มีสติระลึกถึงลมหายใจนิวรณ์เข้าทันทีเลยข้อที่4สำเนียกว่าเราจะผ่อนลมหายใจตรงนี้บางท่านก็จะใช้คำว่าระงับระงับลมหายใจบางท่านก็ใช้มันคือว่าการแปลเนี่ยก็จะแต่ละท่านก็จะแปลไม่เหมือนกันนะครับแปลไม่เหมือนกันแต่สาระความเนื้อหาอรรถะเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ศึกษามาท่านก็จะแปลว่าเป็นผู้ระงับระงับอะไรระงับกายสังขารอย่างเงี้ยระงับกายสังขารก็คือทำให้ลมหายใจนี่มันละเอียดขึ้นก็เหมือนกับการผ่อนลมหายใจนะครับผ่อนลมหายใจลมหายใจนั้นก็จะละเอียดมันก็จะเบาขึ้นขณะหายใจเข้าย่อมทำการศึกษาหรือปฏิบัติใส่ใจอะไรก็แล้วแต่นะครับสำเนียกเนี่ยนะแปลว่าอย่างนั้นนะเราจะผ่อนลมหายใจขณะหายใจออกก็คือทำให้ลมหายใจเนี่ยมันแต่ผมชอบคำว่าระงับกายสังขารทั้งปวงหายใจเข้านะครับก็แล้วแต่อัธยาศัยของแต่ละท่านนะระงับหรือผ่อนก็เหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเวลาหายใจเราไม่ต้องหายใจแรงนะพยายามทำให้ลมหายใจเนี่ยมันละเอียดคำว่าพยายามในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราตั้งใจจะทำนะคือหมายความว่าเวลาเราหายใจไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเรากอดติดลมหายใจได้
สม่ำเสมอเนี่ยลมหายใจมันจะละเอียดแล้วก็มันจะผ่อนเองมันจะผ่อนมันจะระงับกายระงับลมหายใจให้ลมหายใจนั้นละเอียดขึ้นต่อไปในหมวดที่2หรือจตุกะที่2นะครับอันนี้ว่าโดยวิธีแห่งเวทนานุปัสสนาเธอสำเนียกว่าเราจะเป็นผู้รู้ชัดปิติหายใจเข้าหายใจเข้าเธอสำเนียกว่าเราจะเป็นผู้รู้ชัดปิติหายใจออกคือตั้งใจไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะปฏิบัติปิติเราก็ต้องรู้นะครับปิติก็เราก็ต้องรู้สุขเราก็ต้องรู้นะครับแล้วก็จิตตสังขารนะครับจิตตสังขารจิตตสังขารก็คือเวทนากับสัญญานะครับท่านตรงนี้ท่านบอกว่าเวทนากับสัญญาก็คือจิตตสังขารสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดรู้ถ้าเรากำหนดรู้ถึงปิตินั่นแสดงว่าเราอยู่ในจตุกะที่2ที่เป็นเวทนานุปัสสนาในขณะที่เรากำหนดลมหายใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกรู้สึกมันเกิดความสุขนั่นก็แสดงว่าเราปฏิบัติเวทนานุปัสสนาก็ต้องใส่ใจต้องใส่ใจต้องมีความเพียรต้องมีความอดทนแล้วก็มีปัญญาเพราะสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้นะครับถ้าเราไม่ใส่ใจเราไม่มีสติที่ตามเรื่องถึงลมหายใจให้ละเอียดให้รู้ชัดไม่ว่าจะมีปิติเกิดขึ้นในขณะที่เราหายใจเข้าหรือหายใจออกไม่ว่าจะมีสุขที่เกิดขึ้นในขณะที่เราหายใจเข้าหรือหายใจออกหรือว่าในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกเรามีการรู้ชัดในจิตตสังขารจิตตสังขารก็คือเวทนากับสัญญาสุขเป็นอะไรสุขก็เป็นเวทนาปิติเป็นอะไรปิติคือความปิ่มใจก็เป็นน้องๆของสุขนั่นเองแล้วก็สัญญานี้ก็ต้องรู้ชัดแล้วก็จำสิ่งพวกนี้ได้นะครับจำสิ่งพวกนี้ได้ว่าเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยเกิดปิตินะเกิดปิติเกิดความปิ่มใจเราหายใจเข้ายาวๆนะครับลึกๆเกิดปิติตอนเราหายใจออกมาไม่มีปิติอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ชัดหรือว่าสุขเราก็ต้องรู้แล้วก็สัญญาก็ต้องจำว่าเราหายใจอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เราอยู่ในอาการอย่างนี้เกิดปิติเกิดสุขนะก็ต้องรู้ชัดอย่างนั้นเพราะว่าครั้งต่อไปเวลาปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องจำได้ว่าเราต้องมีสัญญาจำได้ว่าเราหายใจยังไงลมหายใจของเรานี้ละเอียดแล้วก็ทำให้เกิดปิติเกิดสุขขึ้นมาเกิดเวทนาเหล่านี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องจำอารมณ์นะได้นะเพราะจะเป็นการสะดวกในการที่เราจะกำหนดให้ได้ปิติหรือสุขในขณะที่เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกต่อไปในข้อที่8นะครับอันนี้ก็คือผ่อนจิตตสังขารก็คือทำให้มันละเอียดยิ่งขึ้นไปนะครับโดยมีเวทนาที่เป็นสุขนั้นนะครับหรือว่ามีสัญญา
สัญญาคือความจำได้หมายรู้นะครับที่ทำให้ ทำให้อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยสงบระงับนี่ก็เป็นจตุกะที่สองจตุกะที่สองเนี่ยเป็นก็เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับในจตุกะที่สามหมวดที่สามในข้อที่หนึ่งเราต้องรู้ชัดถึงจิตในขณะที่เราหายใจเข้าต้องรู้ชัดถึงจิตในขณะที่เราหายใจออกก็คือหมายความว่าเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยจิตของเราเนี่ยเป็นโลภะหรือจิตมีราคะก็ต้องรู้ชัดนะในขณะที่เราหายใจออกจิตของเราไม่มีราคะก็ต้องรู้ชัดในขณะที่เราหายใจเข้าจิตของเรามีโทสะหรือเป็นปฏิฆะไม่พอใจในขณะที่หายใจออกจิตของเราไม่มีปฏิฆะเราต้องรู้เราไม่ใช่จะพยายามรู้แต่ลมหายใจอย่างเดียวนะครับคือถ้าเรารู้เฉพาะลมเข้าลมออกอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญญามันไม่เกิดปัญญาลมหายใจเข้าเนี่ยมันรู้มีแต่ตัวไปแล้วลึกรู้คือสติแต่บางครั้งเรารู้ลมหายใจเข้าแล้วหายใจออกไม่ใช่สติก็ได้ไม่ใช่สติแต่เป็นอกุศลที่เป็นโลภะมูลจิตก็ได้โลภะมูลจิตก็ได้โทสะมูลจิตก็ได้โมหะมูลจิตก็ได้เพราะว่าอากุศลจิต12นี้เขาก็รู้กรรมธรรมเหมือนกันเขาสามารถรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกด้วยเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าในขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออกเนี่ยจิตนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเนี่ยเราก็ต้องรู้ถ้าจิตนั้นเป็นอกุศลเนี่ยจิตนั้นมันจะมีลักษณะอาการของความของความเขาเรียกว่าถ้าเป็นจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยมันก็จะเศร้าหมองมันเป็นทุกข์มันเศร้าหมองนะครับแล้วก็มันเล่าร้อนมันเป็นทุกข์นะครับในขณะที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นทุกข์เพราะว่ามันเป็นกิเลสโลภะกิเลสโทสะกิเลสโมหะกิเลสเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าสภาวะของจิตเหล่านี้มันเป็นจิตมีราคะจิตมีโทสะจิตมีโมหะจิตไม่มีราคะจิตไม่มีโทสะจิตไม่มีโมหะจิตที่เป็นปริตตะหรือว่าจิตที่เป็นมหคตะจิตที่มีอานุภาพน้อยหรือว่าจิตที่มีอานุภาพมากจิตที่เข้าถึงมหคตะจิตที่เข้าถึงอัปปนาอย่างนี้เราก็ต้องรู้นี่ก็อยู่ในเรื่องของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่สองก็คือเมื่อเราหายใจเข้าและหายใจออกนะครับเราก็ต้องพยายามทำให้จิตนั้นเกิดความร่าเริงบันเทิงก็คือทำให้จิตนั้นเกิดความร่าเริงหรือเกิดในลักษณะของความสุขนั่นเองนะครับเพราะว่าสุขนี่เป็นเหตุให้เกิดสมาธิแต่เราก็ต้องทำจิตให้ร่าเริงถ้าจิตที่ไม่ร่าเริงเนี่ยมันจะทำให้ไม่ได้สมาธินะร่าเริงเป็นสุขเนี่ยมันเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิต้องสำเนียกแล้วก็จะทำให้จิตเนี่ยร่าเริงแล้วก็หายใจเข้านะครับแล้วก็หายใจออกทำในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราตั้งใจจะทำคือให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับก็คือเมื่อไหร่จิตของเราเนี่ยมัน
มันละเอียดขึ้นนะมันละเอียดขึ้นมันแผ่วเบาขึ้นเมื่อนั้นแหละนะครับมันจะเป็นสุขมันจะเป็นปิติมันจะเกิดล่าเริงกันขึ้นนั่นเองนะเธอสำเนียกว่าจะเป็นผู้ทำจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นก็คือตั้งแต่อุปจารสมาธินะครับก็คือได้อุปจารสมาธิเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับได้ปฏิภาคคณิมิตแล้วนะซึ่งใกล้ต่อการที่จะได้ฌานแต่ถ้าเป็นตั้งมั่นโดยอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยนั่นก็คือได้ฌานอันมีลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเป็นอารมณ์อยู่อันนั้นก็คือจิตตั้งมั่นก่อนที่เราจะหายใจเข้าและหายใจออกเราต้องตั้งจิตก่อนว่าเราจะทำให้จิตของเราเนี่ยตั้งมั่นแล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกต่อไปในหมวดที่จตุกาที่3ข้อที่4หรือข้อที่12นั่นเองเธอสำเนียกว่าเราจะทำจิตให้หลุดพ้นท่านบอกว่าหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากนิวรณ์นะครับหรือในสุดที่แล้วเนี่ยเราจะพบคำว่าจะปลื้มจิตนะครับปลื้มจิตหรือทำให้จิตหลุดพ้นก็คืออันเดียวกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้แปลนะครับท่านจะใช้ศัพท์ไหนนะตรงนี้ท่านใช้คำว่าหลุดพ้นจากนิวรณ์เป็นต้นนิวรณ์ทั้ง5นะครับต้องสงบระงับเราก็ต้องตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะไม่ให้นิวรณ์เนี่ยเกิดขึ้นถ้านิวรณ์เกิดขึ้นเราจะต้องรีบละนิวรณ์หรือจิตที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นนะครับจิตที่มีโลภะจิตที่มีราคะจิตที่มีโทสะจิตที่เป็นโมหะอะไรก็ตามนะครับเกิดขึ้นก็ต้องรีบละอันนี้ก็คือปลื้มจิตหรือทำให้จิตนั้นหลุดพ้นจากอกุศลทั้งหลายหรือว่าหลุดพ้นจากนิวรณ์ทั้งหลายแล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกอันนี้ก็เป็นจตุกาที่3ต่อไปจตุกาที่4ก็เป็นธรรมานุปัสสนาเมื่อเราหายใจเข้าเราก็จะต้องตั้งใจไว้ว่าเราจะเป็นผู้ตามรู้ถึงความไม่เที่ยงของอะไรก็คือความไม่เที่ยงของลมหายใจความไม่เที่ยงของสติที่เป็นตัวเข้าไปกำหนดรู้ลมหายใจความไม่เที่ยงของจิตนะแล้วก็สัมปยุตธรรมที่เกิดร่วมกันกับจิตนั้นก็ไม่เที่ยงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลมหายใจไม่ว่าจุดที่กระทบเป็นกายประสาทไม่ว่าจะเป็นจิตที่เข้าไปรู้ในวิถีที่เป็นกายทวารวิถีหรือว่ามโนทวารวิถี4วิถีเหล่านั้นจะต้องตามรู้ถึงความไม่เที่ยงแล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกข้อที่4เราจะตามรู้ความปราศจากไปนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงก็คือวิราคะนะครับคือผู้ที่พิจารณาเห็นความคลายไปแล้วก็หายใจเข้าอันนี้ท่านใช้คำว่าปราศจากไปนะปราศจากอะไรปราศจากสังขารสังขารนี้ก็มีความหมายหลายอย่างนะครับ
ในที่นี้เนี่ยท่านถ้าจะเอาตรงๆเลยก็คือความคลายราคะนะครับราคะก็คือตัณหานั่นเองตัณหาคืออะไรตัณหาก็เป็นสังขารเหมือนกันตัณหาก็เป็นสังขารนะครับโทสะก็เป็นสังขารโมหะก็เป็นสังขารนะทิฏฐิก็เป็นสังขารนะเป็นสังขารธรรมนะเป็นเจตสิกที่อยู่ในสังขารขันธ์นะต้องทำการตามรู้ตามเห็นให้เห็นชัดเจนถึงความคลายไปนะครับคือความสลัดคืนนะครับคลายออกเสียซึ่งสังขารเหล่านั้นแล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกเธอเป็นผู้ตามเห็นความดับของสังขารนะครับสังขารก็คือได้แก่เจตสิกนะเจตสิก50 ดวงที่ประกอบกับจิตนะถ้าเราพูดถึงขันธ์ใช่ไหมสังขารขันธ์ก็คือเจตสิก50เจตสิกทั้งหมดมีอยู่52เมื่อเว้นเวทนาเจตสิกแล้วก็สัญญาเจตสิกเสร็จแล้วเนี่ยเจตสิกที่เหลืออีก50นั้นเป็นสังขารขันธ์ท่านอาจจะดูแล้วก็จะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาแผนภูมิให้ดูนะครับก็เคยพูดหลายครั้งนะครับว่าเรื่องของเจตสิกนะเจตสิกนี่มีอยู่50 ดวงโทษที52 ดวงใน52 ดวงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเจตสิกขันธ์3เจตสิกขันธ์3เนี่ยก็จะมี1ก็คือเวทนาขันธ์ก็คือดวงนี้ดวงเดียวที่เป็นขันธ์เลยนะครับเป็นขันธ์เรียกว่าเวทนาขันธ์2ก็คือสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์ก็คือดวงที่3ตรงนี้ที่เหลือนอกนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสังขารขันธ์ไม่ว่าจะเป็นผัสสะเอกคเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการตัววิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปิติฉันทะโมจตุกะ4นะครับก็มีโมหะอหิริกาอโนตตัปปะแล้วก็อุทธัจจะโลติกะ3ก็มีโลภะทิฏฐิมานะโทจตุกะ4ก็มีโทสะอิสามัชริยะกุกุจจะถีนมิทะมี2ก็คือถีนะกับมิทะแล้วก็วิจิกิจฉา1แล้วส่วนที่เป็นโสภณะเจตสิกมีอยู่25 ดวงใน25 ดวงก็มีศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะอโทสะตัตตะมัชฌตตาแล้วก็ปัสสัทธิมี2นะปัสสัทธิมีทั้งกายปัสสัทธิแล้วก็จิตตปัสสัทธิแล้วก็ละหุตาก็มี2มุทุตาก็มี2แล้วก็กรรมัญญตานะครับไม่ได้ทบทวนเหมือนเดิมเลยกรรมัญญตาก็มี2นะครับแล้วก็มีปคุญญตาอีก2แล้วก็มีอุชุกตาอีก2แล้วก็มีวิรุตติ3มีอปมัญญา2มีปัญญาอีก1พวกนี้เป็นสังขารขันธ์นะเป็นสังขารขันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงในวิสุทธิมรรคท่านใช้คำว่าสังขารตรงนี้ก็คือได้แก่เจตสิกทั้ง50 ดวงนะครับแต่ถ้าเราจะยกตัวอย่างสังขารขันธ์มาดวงเดียวเนี่ยให้ได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ยกเอาตัวเจตนามาเพราะเจตนาคือตัวกรรมตัวนี้เขาเป็นหัวหน้าของสังขารทั้งหมดเขาเป็นหัวหน้าของสังขารทั้งหมด
ก็คือได้แก่ตัวเจตนาเจตนาก็คือความจงใจความจงใจความตั้งใจนะถ้าว่าโดยสภาวธรรมเนี่ยเขาก็คือได้แก่เจตนาคือเจตนานี้เขาทำหน้าที่ในการกระตุ้นเตือนชักชวนสัมปยุตธรรมให้ทำหน้าที่ของตัวเองนะแล้วก็ตัวเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เจตสิกอื่นๆเนี่ยทำหน้าที่ของใครของมันแล้วตัวเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองอันนั้นคือตัวเจตนาธรรมชาติของเจตนากระตุ้นเตือนชักชวนสัมปยุตธรรมทั้งหลายให้ทำหน้าที่ของตนของตนนั่นคือธรรมชาติหรือสภาวะของตัวเจตนาซึ่งเป็นตัวกรรมแล้วก็ยังเป็นตัวที่ส่วนมากเรายกขึ้นมาในเรื่องของสังขารนี่เราก็จะยกกับตัวเจตนานั้นมาเพราะเจตนาจะเป็นตัวที่ปรากฏชัดในเรื่องของสังขารเป็นตัวปรุงแต่งนะครับเป็นตัวปรุงแต่งมีทั้งเป็นสัมปยุตธรรมมีทั้งที่เป็นนานะคณิกกรรมนะครับก็คือได้แก่ตัวเจตนาแต่ถ้าว่าโดยพิสดารก็คือเจตสิก50 ดวงเราต้องตั้งใจศึกษาแล้วก็กำหนดปฏิบัติให้รู้ชัดถึงความดับไปของสังขารแล้วก็หายใจเข้าเราต้องตามศึกษาสำเนียกก็คือศึกษาแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติให้รู้ชัดถึงความดับไปของสังขารแล้วก็หายใจออกต่อไปในข้อที่16นะครับในจตุกะที่4ซึ่งเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเราจะตามรู้แล้วก็สลัดคืนอะไรสลัดคืนกิเลสแล้วก็ขันธ์และก็กรรมก็คือเจตนากรรมก็คือเจตนาขันธ์ก็คือได้แก่อุปทานขันธ์5นะครับที่เราไปยึดมั่นว่าเป็นเราขันธ์เป็นเราเป็นขันธ์มีเราอยู่ในขันธ์ขันธ์ของเราอย่างเนี้ยมันอันนั้นน่ะคือตัวทิฏฐิตัวเห็นผิดนะครับพวกนี้เป็นอะไรเป็นอกุศลธรรมทั้งหลายนะคือเมื่อเราสละคืนซึ่งอกุศลซึ่งกรรมซึ่งขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้เราต้องรู้ชัดในขณะที่เราหายใจเข้าเราต้องรู้ชัดในขณะที่เราหายใจออกต้องรู้ชัดอย่างนี้ถ้าไม่รู้ชัดอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานที่มีลมหายใจเป็นอารมณ์นะครับในหมวดนี้ก็คือมีลมหายใจเป็นอารมณ์ลมหายใจนี้เป็นได้ทั้งกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานแต่ที่พระพุทธองค์แสดงไว้ในสติปัฏฐานสูตรในมัชฌิมนิกายมูลปัญนาคท่านจะยกมาเฉพาะข้อเดียวเท่านั้นนั่นก็คือยกเอามาเฉพาะในจตุกะที่1เมื่อเราหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อเราหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวอันนี้คือข้อที่1ในจตุกะที่1ที่ส่วนข้อที่2ข้อที่2นั่นก็คือเมื่อเราหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อเราหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นนี่ก็คือข้อที่2ในจตุกะที่1
ส่วนข้อที่สามนั่นก็คือเราจะเป็นผู้ตามระลึกตามเห็นลมหายใจของเรานะครับทั้งหมดเขาเรียกว่าเป็นกองลมทั้งหมดนะตามเห็นกองลมทั้งหมดแล้วก็หายใจเข้าตามเห็นกองลมทั้งหมดแล้วก็หายใจออกคือลมมันจะเป็นยังไงต้องรู้หมดอันนี้คือกองลมนะลมจะเข้าสั้นออกยาวหรือว่าเข้านะครับเป็น3จังหวะหรือว่าออกเป็น3จังหวะก็ต้องตามรู้ตามเห็นให้ชัดเจนนะครับอันนี้เรียกว่าตามรู้ตามเห็นกองลมส่วนข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือจะต้องตามเห็นตามระลึกตามรู้เขาในลมที่สงบนะครับลมที่เรียกว่าเป็นการระงับกายสังขารนะครับการระงับกายสังขารก็คือการปรุงแต่งกายนั่นเองต้องรู้นะครับเมื่อลมมันสงบระงับเนี่ยก็ต้องรู้นะขณะที่เราหายใจเนี่ยเราต้องรู้สิ่งพวกนี้ให้ได้นั่นก็คือข้อที่1ในเรื่องของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานที่พระพุทธองค์ยกข้อความนั้นไปแสดงในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งเป็นปัปพะที่1ปัปพะที่2ก็จะเป็นอิริยาบถปัปพะที่3ก็เป็นสัมปชัญญะอย่างเงี้ยยกไปแค่4ข้อนะครับแต่4ข้อนั้นก็คือเราสามารถจะกำหนดรู้ลมหายใจเราอย่างนั้นไปจนถึงการได้สมาธิได้ฌานวันนี้เวลาเราหมดนะครับเวลาหมดก็ต้องคืนเวลาให้ทางสถานีนะครับจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณพระครูสมุทรวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินจังหวัดเชียงใหม่และขอกราบขอบพระคุณพระครูปริยัติญานุศาสตร์ขอบคุณท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านที่ติดตามในรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย
ปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชา บอกมาเล่าฟังเป็นความรู้ข้อหนึ่งคืออรหันต์บุคคลที่ควรเชิดชูเพราะท่านเป็นผู้กิเลสไม่มีสัมมาสัมพุทโธผู้ลบความโง่ให้เราเหล่านี้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแต่เสงฟ้าปัตตภีก็200,000 ดีผู้คนบูชา3 วิชาจารณาสัมปันโน4
รวมกันแปลได้เลยนะหมายถึงผู้รู้ประพฤติถึงธรรมล้ำค่าอีกสุขโตต่อมาผู้เสด็จไปด้วยดีอาโลกวิทูหมายถึงเป็นผู้แจ้งในโลกนี้อนุตตโรปุริสัทธัมมาสารติข้อ6ก็มีความแปลให้ฟังเป็นผู้ฝึกผู้สอนมนุษย์ได้ดีและก็ไม่มีผู้ใดเทียมเท่าสักครั้งข้อ7ศรัทธาเทวมนุษย์สานังศาสดาสอนสั่งมนุษย์และเทวดาพุทโธนี้ข้อ8ผู้หลีกแก้ไขปัญหาผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานก้าวนั้นข้อภควาผู้เลิศวิชายอดพระคธรรมคนดีที่พุทธองค์ท่านตรัสชี้แจงแจ่มชัดคือคนสังคมต้องการจะอยู่ที่ไหนสังคมสดใสชื่นบานช่วยกิจการสังคมมนุษย์เจริญความดีทางของสัตบุรุษดีไม่เสื่อมสุดคุณค่ามากมายเหลือเกินทุกยุคสมัยที่ใดใครก็ขอเชิญบทบาทก้าวเดินสังคมมนุษย์ศรัทธาใช่แล้วคนในอุดมคติสังคมเรานี้พร้อมใจเฝ้าปรารถนาเลิศศีลธรรมพร้อมความกตัญญูตาชุ่มช่ำอุราเมื่อมาเจอคนที่ดีพนมมือพร้อมขอก้มลงกราบใจมันยอมรับประดับไว้ในชีวิตชั่วลูกเลนหลานตราบนานละลึกความดีแม้สิ้นชีวิตความดีก็ยังยิ่งยงพนมมือพร้อมขอก้มลงกราบใจมันยอมรับประดับไว้ในชีวิตชั่วลูกเลนหลานตราบนานละลึกความดี
แม้สิ้นชีวิตความดีก็ยังยิ่งยงตามที่ฟังมาช่างอุราไว้บ้างเถิดน้องอย่าเชื่อตามที่ทำสืบต่อในสิ่งนั้นน้องอาจจะไม่ถูกจริงอย่าเพิ่งเชื่อตามที่เล่าลืออย่าเชื่อถือตามบทอ้างอิงหากเชื่อโดยนึกเดาผิดยิ่งไม่ควรเอ็นอิงกับสิ่งเพียงคาดคะเนกาลมาสูตรบทธรรมพระพุทธศาสนาพระองค์วางวาดหมดจดไม่ให้ไขว้เขวแนวคิดตามเหตุผลปนเปอาจมีโยเยเชื่อไปอาจไม่แน่นอนว่าตรงทฤษฎีของตนเชื่อจนล้นนั้นผิดคำสอนเชื่อรูปลักษณ์นั้นควรสังวรแม้อาจารย์สอนใช่ว่าเชื่อหมดเลยกาลมาสูตรบทธรรมพระพุทธศาสนาพระองค์วางวาดหมดจดไม่ให้ไขว้เขวแนวคิดตามเหตุผลปนเปอาจมีโยเยเชื่อไปอาจไม่แน่นอนว่าตรงทฤษฎีของตนเชื่อจนล้นนั้นผิดคำสอนเชื่อรูปลักษณ์นั้นควรสังวรแม้อาจารย์สอนใช่ว่าเชื่อหมดเลยของข้าพเจ้าตัดชั่วขัดเกลาพร้อมเป็นผู้มีศีลกลัวกรรมกลัวบาปสิ่งหยาบที่เป็นมลทินชำระให้สิ้นย่นยินเอาธรรมบรรเทาเกี่ยวไว้หิริโอตปะให้ทำชนะหลายสิ่งเคยโง่เขลา
กายยังเป็นคนจิตพ้นร้อนรนมัวเมาละทิ้งใจเก่าใจใหม่เป็นเทวดาเข้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองของไทยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาสติปัญญามนุษย์เทโวส่องฉายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเธอเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองของภัยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาสติปัญญามนุษย์เทโวส่องฉายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเธอเป็นทุกข์เหตุทำให้เกิดทุกข์ช่องทางดับทุกข์นั้นคืออุเบกขาอริยสัจสี่รวมความได้เห็นปัญญาส่องฉายบัญชาในภาวะจิตในโลกิยธรรมโลกุตระธรรมจุดเชื่อมที่นำเจริญสมาธิใจโคตระภูยานเชี่ยวชาญมั่นคงสดใสปัจจัตตังใช้อธิบายถ่ายทอดให้เห็นโคตระภูยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอสไตล์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในญาณชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎพระไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรื่องรุ่งเข้าเขตโสดาบัน เ
ตระภูยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอสไตล์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในยานชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎการไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรืองรุ่งเข้าเขตโสดาบันทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังขอเชิญท่านฟังในทรัพย์แท้สามประการประการที่หนึ่งทิฏฐิญาณังเป็นทานปัญญาเบ่งบานจิตนิ่งรู้แจ้งสดใสทิฏฐิภูตังบอกต่อให้ฟังประการที่สองรู้เห็นเรื่องรองจิตพ้นจำกัดเงื่อนไขมุมมองทุกสิ่งรู้แจ้งความจริงแบบไหนธรรมจักชุบใจไม่มีสิ่งใดเข้าบังการที่สามทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิฏฐิธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์สามประการล้วนมีติดตัวทุกคนการที่สามทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิฏฐิธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์สามประการล้วนมีติดตัวทุกคน
สีขอพรถึงใจโอ้ละนะเชิญรวมพิธีสืบชะตาหลวงล้านนาและบรรพชาอุปสมบทผลบุญยิ่งใหญ่ทรงน้ำพระเจดีย์และบุรพาจารย์วัดช้างคำก่อนไกลฟังตั้งทำหลวงสุขใจส่งท้ายใน
เชื่อตามที่ฟังมาช่างอุราไว้บ้างเถิดน้องอย่าเชื่อตามที่ทำสืบต่อในสิ่งนั้นน้องอาจจะไม่ถูกจริงอย่าเพิ่งเชื่อตามที่เล่าลืออย่าเชื่อถือตามบทอ้างอิงหากเชื่อโดยนึกเดาผิดยิ่งไม่ควรเอ็นอิงกับสิ่งเพียงคาดคะเนกาลามาสิแน่นอนว่าตรงทฤษฎีของตนเชื่อจนล้นนั้นผิดคำสอนเชื่อรูปลักษณ์นั้นควรสังวรแม้อาจารย์สอนใช่ว่าเชื่อหมดเลยกาลามาสูตรบทธรรมพระพุทธศาสตร์พระองค์วางวาดหมดจดไม่ให้ไขว้เขวแนวคิดตามเหตุผลปนเปอาจมีโยเยเชื่อไปอาจไม่แน่นอนว่าตรงทฤษฎีของตนเชื่อจนล้นนั้นผิดคำสอนเชื่อรูปลักษณ์นั้นควรสังวรแม้อาจารย์สอนใช่ว่าเชื่อหมดเลยของข้าพเจ้าตัดชั่วขัดเกลาพร้อมเป็นผู้มีศีลกลัวกรรมกลัวบาปสิ่งหยาบที่เป็นมลทินชำระให้สิ้นย่นยินเอาธรรมบรรเทาเกี่ยวไว้หิริโอตปะให้ธรรมชนะหลายสิ่งเคยโง่เขลากายยังเป็นคนจิตพ้นร้อนรนมัวเมาละทิ้งใจเก่าใจใหม่เป็นเทวดาเข้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองของภัยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาสติปัญญามนุษย์เทโวส่องฉายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเธอเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองของภัยรักษา
กทางธรรมชักนำดังจินตนาสติปัญญามนุษย์เทโวส่องชายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเถิดนำความอบอุ่นเกื้อกูลญาติโยมศรัทธาพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทสืบสานศาสนารีบหมุนคลื่นมาตามเวลาที่พระจัดไปวันพฤหัสอูจาภาษาบ้านเฮาและอีกรายการนั้นเล่าธรรมะรับอรุณจัดให้จากดอยสุเทพล้านนานครเชียงใหม่สื่อสารไกลไกลส่งไปญาติโยมทั่วลาวันศุกร์เสียงธรรมก่อนหลับตาก้องไกลวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์และวันพุธหมุนคลื่นมาหาเสียงธรรมนำสุขทั่วทุกครัวเรือนหลังคาวันเสาร์หมุนมาเสียงธรรมนำชีวิตคลื่นนี้วันอังคารวิทยุพระพุทธศาสนาและการศึกษาสำเนียงเสียงธรรมนำชี้พระมหาประสิทธิ์วัดช้างคำสอนทำพิธีด้วยมีไมตรีสาระดีๆมีให้ทุกชนวันศุกร์เสียงธรรมก่อนหลับตาก้องไกลวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์และวันพุธหมุนคลื่นมาหาเสียงธรรมนำสุขทั่วทุกครัวเรือนหลังคาวันเสาร์หมุนมาเสียงธรรมนำชีวิตคลื่นนี้วันอังคารวิทยุพระพุทธศาสนาและการศึกษาสำเนียงเสียงธรรมนำชี้พระมหาประสิทธิ์วัดช้างคำสอนทำพิธีด้วยมีไมตรีสาระดีๆมีให้ทุกชน
เป็นทุกข์เหตุทำให้เกิดทุกข์ช่องทางดับทุกข์นั้นคืออุเบกขาอริยสัจสี่รวมความได้เห็นปัญญาส่องฉายบัญชาในภาวะจิตในโลกิยธรรมโลกุตระธรรมจุดเชื่อมที่นำเจริญสมาธิใจโคตระภูยานเชี่ยวชาญมั่นคงสดใสปัจจัตตังใช้อธิบายถ่ายทอดให้เห็นโคตระภูยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอสไตล์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในญาณชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎพระไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกกายปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรื่องรุ่งเข้าเขตโสดาบันตระภูยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอสไตล์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในญาณชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎการไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรื่องรุ่งเข้าเขตโสดาบันทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังขอเชิญท่านฟังในทรัพย์แท้สามประการประการที่หนึ่งทิฏฐิญาณังเป็นทานปัญญาเบ่งบานจิตนิ่งรู้แจ้งสดใสทิฏฐิภูตังบอกต่อให้ฟังประการที่สองรู้เห็นเรื่องรองจิตพ้นจำกัดเงื่อนไขมุมมองทุกสิ่งรู้แจ้งความจริงแบบไหนธรรมจักชุบใจไม่มีสิ่งใดเข้าบังการที่สามทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิฏฐิธรรมังธรรมเดิมที่แท้
พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์สามประการล้วนมีติดตัวทุกคนการที่สามทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิฏฐิธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์สามประการล้วนมีติดตัวทุกคนติดตัวเมื่อตายเงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกน้อร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอตราสังมัดแขนผู้คอไฟไม่หงิกงอเป็นเท่าติดตัวเมื่อตายเงินทองมากมายคนเอา
หงิกงอเป็นเท่าขุยผงขอกราบนอบน้อมยังกุลพระติทาไรรัตนผ่านแผ่วพระเกี้ยวเจ้าต่างสามประการหมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ่งของหมู่เฮาต่างหลายขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพ่อครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปักตางเจริญผู้ดำเนินรายการเสียงธรรมแสงอรุณและรายการอู้จาภาษาธรรมพร้อมไปด้วยท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ที่ท่านได้เปิดวิทยุรับฟังอยู่ต่างวัดต่างวาด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมสวัสดีเจเจแล้วก็ขอแสดงความนับถือลุงแหนนครับผมขอกลับไหว้สาอาจารย์สุวัฒน์กิจโจเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับไหว้สาอาจารย์สมอกเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับไหว้สาตุปินุงวัดไฟหินเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับไหว้สาเน้นตะวันเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับไหว้สาทุกตนทุกองค์ที่ฟังขึ้น104นี่เนาะขึ้น104ในเวียงนะครับผมขอกลับสวัสดีกับนันนุ่ยเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับสวัสดีแม่บุญกัดก้อมเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับสวัสดีพี่ทิศทำไมบ้านดอนตานแม่ริมเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกลับสวัสดีพี่ทิศทำไมคนงามบ้านดอนตานแม่ริมเฮาเหมือนกันเด้อสวัสดีป้าหลวงนั้นคนรูปหล่อเฮาเหมือนกันนะครับสวัสดีสวัสดีแม่หลวงดงบ้านต้องท้อเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกราบสวัสดีลูกสาวป้าหลวงนานเฮาเหมือนกันเป็นแนนนะสวัสดีครับเป็นแนนครับผมขอกราบสวัสดีผู้หมวดสรพรทิพย์สมุทรเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกราบสวัสดีแม่ครูแสงเอ้ยเฮาเหมือนกันสวัสดีแม่ครูแสงเอ้ยบ้านประขานหลังท่อมเฮาเหมือนกันนะครับผมขอกราบสวัสดีแม่เพจโคตรสู้สวิตเกินแสนนักครับผมขอกราบสวัสดีป้าซักเฮาเหมือนกันสวัสดีทุกตนทุกองค์สวัสดีทุกตนทุกองค์ที่ฟังขึ้นโคตรตรงซักปล่อยก็ดีนะครับผมขอกราบสวัสดีเหมือนกันทุกตนทุกองค์ที่ยมทั้งหลายโดยก็ดีที่ฟังขึ้นห้อยต้องซักไปทุกขึ้นเลยนะครับดีเจคนนี้ฝากคำว่าสวัสดีครับขอเจริญพรคณะสัตยาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านวันนี้ รายการธรรมะเพื่อชุมชนบิ๊กมาปะกับศรัทธาญาติโยมเหมือนเช่นเคยดีเจลืมครับแต่กี้นี่การไหนใครพูดจักป้าหลวงสายวงสายยะป้าเสียชีวิตแล้วนะครับบ้านอะไรอย่างเขาไร่สว่างอารมณ์บ้านไร่สว่างอารมณ์นะครับป้าหลวงสายวงสายยะป้าเสียวันพัดนะครับป้าเสียป้าสายวงสายยะวันพัดบ้านไร่สว่างอารมณ์นะครับตรงข้ามบ้านสมพรเบลสิกนะครับตรงข้ามบ้านสมพรเบลสิกนี่เองครับถ้าหอยหูจักป้าหลวงสายวงสายยะนี่ก็ดีนะครับ
ก็เดี๋ยวเอาไปเสียวันพัดนั่นนะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับเป็นญาติประหลวงทำเหมือนกันนะครับขอบคุณครับรายการธรรมะเพื่อชุมชนนี้ก็จะมาปะกับสถาญาติโยมเป็นประจำกู้วันอังคารตั้งแต่เวลา2 ทุ่มโดยประมาณถึง4 ทุ่มโดยมีตนตัวอาตมาภาพเก้ากับผมสามเณรรักปั่นโยนันท์แห่งวัดสันเหมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนเป็นผู้ดำเนินรายการ ตั้งสถานีวิทยุต่างๆดังนี้ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาปรมีธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตปรกิจโจสถานีวิทยุวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คลื่น 100.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาปรมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุจิตานุรักษ์แล้วก็ท่านอาจารย์จำเริญโชติธรรมโมแล้วก็ตุปิโจสถานีวิทยุธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักตั้งอยู่ที่วัดห้วยตองซักตำบลขวงเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ 98.75 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาปรมีธรรมของหลวงพ่อวาปีวรมานิชแล้วก็ท่านอาจารย์ชวริตชัยวังโสสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมวัดบุพารามตำบลจ้างเคิงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ 106.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาปรมีธรรมของหลวงพ่อมงคลวิสิทธิ์แล้วก็ท่านปรัตน์อุทัย2 อุทัยสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 เมกะเฮิรตซ์โดยการเอื้อเฟื้อถวายเวลาป้ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์สถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ 94.50 เมกะเฮิรตซ์โดยป้อน้อยสุวรรณแม่อนงพรหมินทร์สถานีวิทยุดอยหมอกเรดิโอสถานีวิทยุเวียงป่าเป้าเรดิโอแล้วก็สถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลีสถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอสถานีวิทยุแม่วางเรดิโอแล้วก็เมืองพานเรดิโอสถานีวิทยุวัดบุญยวาสลำปางแล้วก็หลายสถานีที่เปิดรับสัญญาณในค่ำคืนนี้ตะกี้ก็อาตมาก็ต้องขอสุมาเจจะเปิดเพลงไตเติ้ลซ้ำไปใส่เพลงพีเถียตะกี้ขอโทษแทนเจตัวจะเปิดเพลงสัจธรรมชีวิตไปเปิดเพลงพีไปหน่อยเดียวหัวมันเงี่ยมน้อยเดียว มาปะก่อนวันนี้เป็นวันอังคารที่28 มิถุนายนพุทธศักราช 2565 เดือน9เหนือเดือน7ใต้แห่มันนี่14ค่ำพร่ำว่าเป็นวันพระวันศีลวันเดือนดับวันพรุ่งนี้เดือน10เหนือเดือน8ใต้ก็จะออกมาแล้วขึ้นมาแล้วก็เรือแถมเกิงเดือนก็จะเป็นเทศกาลสำคัญของชาวพุทธเฮานั่นก็คือเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้เนี่ย สถาญาติโยมเข้าพรรษาปีนี้วันพุธที่13วันพุธที่13นั่นเป็นวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาพี่น้องชาวบ้าน
วันที่14กรกฎาคมเป็นวันเข้าพรรษาของพระสงฆ์องค์เนนเนาะอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็จะมีโอกาสได้อาบน้ำฟังธรรมได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมถ้าพายบ่ได้ไปฟังธรรมที่ไหนก็คลื่นสีขาวของเฮานี่ก็จะได้อาราธนาพระสงฆ์องค์เนนที่เสียงดีๆเปิ้นจะมาเทศน์ผ่านสถานีวิทยุคลื่นสีขาวของเฮานี้ก็ฟังทางท่านบิ๊กบอสทำกรรมเนาะ เมื่อได้มาปะกันแล้วก็บ่ฮื้อได้กลาดเกลี้ยวเสียเวลาอาตมาภาพจะได้นำศรัทธาญาติโยมไหว้พระแล้วก็จะได้สวดเจริญพุทธมนต์และสืบโหราจตาสืบอายุกับศรัทธาญาติโยมลำดับต่อไปศรัทธาญาติโยมปนมมือเน้อแล้วก็กราบพร้อมกันกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิศรัทธาญาติโยมที่จะเอาน้ำมนต์ก็ขยับน้ำมนต์มาใกล้ๆหน้าปัดวิทยุขยับปุ่มน้ำมนต์ขยับขวดมาใกล้ๆแล้วไปปัดเข้าใส่เนอะกับปัดเข้าใส่กับไปเมียวิทยุเปียกหมดแล้วเนอะ ศรัทธาญาติโยมจะเอาน้ำมนต์เกียมไว้เลยเนอะอาตมาภาพจะเริ่มเจริญพุทธมนต์และสืบโหราจตาเนาะศรัทธาญาติโยมที่ถ้าเอาน้ำมนต์ก็เกียมไว้เลยเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอปัสสิโกปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสายุขานิอาทาปุริสาปุงกาลายสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการานิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโรกัสสาติสัพพะโรกาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุตโตจตุวังปวัสสัพพิติโยมิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัตนาสิริสานิจังอุทาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลังพาหุงสหัสสมาพินิมิตาสาวุตันตังเกรเมการังอุติตาโกรัสเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโตตันเตจสาภวตุเตจยมังการานิมาราติเรกามปิยุจิตตาสัปปารติงโกรัมปนาราวกามกรรมทัตยักกังกันติสุตันตวิธินาจิตตวามุนินโตตันเตจสาภวตุเตจยมังการานิ
นารากิริงกาชาวราติอันดาบุตังทวกิจกรรมสานิวสุทารุนันตเมตัมปุเสกวิตินาจิตตวามุนินโตตเตชะสาภวตุเตชยมังการานิกัตตวานะกัตถามุตตารังเอวะกบินิยกินจายะทุทวัจนังชยะกายะมันเจสันเตนะสุมาวิตินาจิตตวามุนินโตตเตชะสาภวตุเตชยมังการานิสัจจังวิหายามติสัจจกวัฏกิตุงวัฏพิโรปิตามนาติอันทพุทธังปัญญาปฏิปชาริโตจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังการานินันโทปนันทโปจักขังวิปุตังมหิติงปุตเตนะเถระปุจเกนะธรรมปยันโตอิทุปเทสวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังการานิทุกขหาติติปุจเกนะสุดาหาถังปรามังวิสุติจุติมินปิติปกาปิตานังยานาคเตนะวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังการานิเอตาปิพุทธจายมังการาทากถาโยวัจโนตินะติเนสารเตมตันติเหตวานานิกวิวิธานิจุปัตวานิโมกังสุขาธิกามายานาโรสาปัญโยโพชังโคสติสังกโตธรรมนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมัทุเปกาโพชังคาสเตเตสัพพทัสสีนามุนินาสมาทากตาภาวิตาภาหุริกตาสัมวัตติอาปิญญานิปานายะเจโพธิยายเตนะสัจวเจนะโสธิเตอนตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมเยนะโถโมกาลานันจักกัสปังกิลเนตุกิเตทิสวาโพชังเคสตะเทสยิเตจตังอภินันติตัวโรกามุจิงสุตังกาเนเอเตนะสัจวเจนะโสธิเตอนตุสัพพทาเอกถาธรรมราชาปิเกรัญเยนะพิปิลิโตจุนทัเถเรนะตัญเยวะพนาเปตัวนะสาธรังสมุทิตัวจะอาภตาตัมหาวุธาสิธานะโสเอเตนะสัจวเจนะโสทิเตอนตุสัพพทาไปนาเตจะอาภตาตินานัมปิมเหสินังมหาหาตกิเลสวะปตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวเจนะโสทิเตอนตุสัพพทายันตุนนิมิตังอวะมังการัญจะโยจามนาโปสะโคนัสสะโถปะปะขังทุสุปินากันตังพุทธานุภาเวนะวินัสมิตุยันตุนนิมิตังอวะมังการัญจะโยจามนาโปสะโคนัสสะโถปะปะขังทุสุปินากันตังธรรมานุภาเวนะวินัสมิตุยันตุนนิมิตังอวะมังการัญจะโยจามนาโปสะโคนัสสะโถปะปะขังทุสุปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินัสมิตุมหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพปานินังปุริตาปารมิสัมปปันโทสัมพุริบุลมังเอเตนะสัจวเจนะโหตุเตชยมังกรังชยันโตโพธิยาโมเลสกายนังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยหิจยสุจยมังกะเลอปราจิตปรังเกสิสิปัตวิปุกะเลอปิสิเกสัพพุทธานังกัปปะโตปมุตติสุนักตังสุมังกรังสุปปะตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิทังรามาจาริสุปรักกินากายกรรมวาจากรรมังปัทกินังปัทกินังมโนกรรมังปณิติเตปัทกินาปัทกินานิกัตตวนารพันตเตปัทกิเนโสอัทราโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเนโรโคสุกิโตหิสาสเปยติปิสาอัทราธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรกาสุกิตาหิสาสเปยติปิเตอัทราธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรกาสุกิตาหุทธาสาสเปยติปินัตถิเมสารนายังพุทโธเมสารนาวรายเตนะสัจวเจนะอุตุเตชยมังกรังนัตถิเมสารนายังธรรมโมเมสารนาวรายเตนะสัจวเจนะอุตุเตชยมังกรังนัตถิเมสารนายังสังโฆเมสารนาวรายเตนะสัจวเจนะอุตุเตชยมังกรังยังกินจิรัตนาโลเกวิติยังกินจิรัตนาโลเกวิชติวิวิตาปุตุรัตนาพุทธสมานาติทัสมาสุทิงปวันตุเตยังกินจิรัตนาโลเกวิชติวิวิตาปุตุรัตนังธรรมสมานาติทัสมาสุทิงปวันตุเตยังกินจิรัตนาโลเกวิชติวิวิตาปุตุรัตนังสังฆสมานาติทัสมาสุทิงปวันตุเตอิติปิโสวิเศษอีเสเสพุทธนาเมอิเมนะพุทธทังสุอิโสทังพุทธปิติปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมพุทธิมุตตมังจตุสัจจังปะกะสิทิธรรมจักกังวาเวตยิเตนะสัจวเจนะโหตุเมชัยมังการังพุทโธมังกลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปัตถุธรรมโมพุทธมังกลามังกมัสสะปัตถุกาปมุญเจเลธรรมโมมังกลาสัมพุทโธกัมพิโลทุตโสอนุธรรมมังกลามังกมัสสะปะพยาปมุญเจเลสังโฆมังกลาสัมพุทโธวราถคินโยอนุตตโรสังฆมังกรามังกมัสสะปะโรกาปมุญเจเล โ
โอมติปะสหมังสะดับเทียนก้าวัดวาลูกเป็นเปลวไฟสลีกันใจกูเทียนนี้ปราบเมืองผีมากูเด้าบ่ฮุกกี้จิ้นเต้าปราบกินมา101ภาษากูก็ปราบได้ใต้ปืนฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินเก้าลิ้นกูก็เป็นน้ำเก้ากลางกูก็เป็นแม่น้ำใหญ่กูจอกออกไปท่วมหัวผีตายปลายลิ้นกูก็เป็นดาบเทียนกาใต้ปืนฟ้ากูบอกกัวสังโอมสัพปะโตมังสวหายโอมเป็ดจะรำแผ่นดินดำไหวว่าสายตาผีขาดกำหนีละคนดีกูเอาไว้นี่อย่าได้เอาไปตัวหมู่สูตันตั้งผีแมนและผีเข็นตั้งผียักษ์ผีเย็นอย่ามาไกลตั้งผียักษ์ไร้จงนี้ไปปันตั้งผีกุมพันและผีให้อันเตียวต้องพายโจรีบหนีไปอมสัพปะโตมังสวหายสาธุสาธุสาธุพระปัญญาปารมี30ทัศสาธุสาธุพระปัญญาปารมีวัดแวดล้อมวิริยะปารมีอ้อมระวังดีศีลปารมีบังหอกดาบเมตตาปารมีผ่าแปะตั้งปืนตาหน้าปารมีฮือเป็นปืนตั้งต่ออุเบกขาปารมีฮือก็เป็นเวียงสัจจะปารมีแวดระวังดีเป็นไม้ใต้กันตีปารมีกลายเป็นหอกดาบปังนาไม้และปืนไฟอธิฐานาปารมีพันดาไปทุกแห่งแข็งแรงปราบฝูงหมู่มารปีสังไปเป็ดทุกตะวิปบตีปังไปนี้แม่ธรณีอัศจรรย์โซเสมือนพันอยู่ข้างน้ำนาตีนองกวางต่อกวางแตกตีฟองนานองนานอกกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ถวายปูจาปะเกี้ยวแก่นใต้สตันพระพุทธทางเลยจงมาผ่ายโพดอนุญาตโตดโพดปูกัด แต่ดีหลีแม่ธรณีออกมารีดผมอยู่ข้างใต้จังให้ใครสะจังงาซับดินพ่นน้ำนันตีลงผ่านผายคอไฟหักตบเต่าพญามันเอาดังปูนกัวยกมือขึ้นทุนหัวใส่ก้าวผู้ข้านี้ชื่อว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนมีบุญสมปานอันมากนักพระพุทธเจ้าจึงจะตั้งปัญญาปารมีไว้เก้าชั้นตั้งไว้ตั้งหน้าก็ได้เก้าชั้นตั้งไว้ตั้งหลังก็ได้เก้าชั้นตั้งแต่หัวเพียวตีนก็ได้เก้าชั้นตั้งแต่ตีนเพียวหัวก็ได้เก้าชั้นแสนวาแม้นว่าลูกปืนมันจะมาเสมือนฝนแสนหาก็มาอาจจักมาไกลได้ข้าพเจ้าเลยได้ปากันว่าโอมพุทธกุณังโอมธรรมะกุณังโอมสังฆกุณังโอมพุทธอินตาโอมธรรมะอินตาโอมสังฆอินตาอัสสะอัปแม่ธรณีผู้อยู่เหนือน้ำผู้อยู่กำแผ่นดินก็ข้าได้เลือกก็ถึงคุณพระปิตาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเทวบุตรเทวดาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณแดดคุณฝนคุณน้ำคุณลมคุณดินคุณไฟคุณกุศลเจ้าก็ดีคุณพระโตนภาวนาก็ดีกุณนางอุทราก็ดีกุณพระปัญเจกับพุทธเจ้าก็ดีกุณแม่ธรณีก็ดีกุณเจ้าแม่กวนอิมบรมโพธิสัตว์ก็ดีจงมารักษากำหน้าและกำหลังตนตัวข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคนทุกสถานีวิทยุนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีจิมเดเตอร์โอมพุทโธพุทธังหัสสาโอมธรรมโมธรรมหัสสาโอมสังโฆสังหัสสาโอมพุทโธพุทธังอรหังโอมธรรมโมธรรมังอรหังโอมสังโฆสังอรหังโอมพุทโธพุทธังกันหะโอมธรรมโมธรรมังกันหะโอมสังโฆสังอายุวันโนสุขังปะลัง อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงเกลียวทันเจจันมาป้องกันหอมล้อมรอบก็ตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยจนะสัตตาสาสานิพุทธจาระปริเกเตระกันตุสุระกันตุอิมัสมิงคนจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงเกลียวทันเจจันมาป้องกันหอมล้อมรอบก็ตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยจนะสัตตาสาสานิธรรมจาระปริเกเตระกันตุสุระกันตุอิมัสมิงคนจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงเกลียวทันเจจันมาป้องกันหอมล้อมรอบก็ตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยจนะสัตตาสาสานิปัญเจกพุทธจาระปริเกเตระกันตุสุระกันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงเกลียวทั้ง7ชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบก็ตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยจนะสัตตาสานิสังฆจาระปริเกเตระขันตุสุระขันตุต่อไปเป็นการสืบอายุเนอสถายะจมเป็นการสืบอายุเนาะอาทิอุณหาสาวิจโยธรรมโมโลเกอนุตตรสัพพสัตตาหิตถายะต่างต่างกันหาหิเตวะเตปริวเชราชตันเตอมนุเสปวเกปยะเกนาเกวิเศพุเตอกาลามาราเนนะจัสปะสมะมารานามุโตทัพเปตวการามาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะหุนตุเตโวสุขิสัทธาสุทัสสิลังสมัทายะธรรมังสุจาริตังจาริตาเสวะอนุภาเวนะหงตุเทวสุขิสัตถาลิกิตังกินจิตังปุชังธารนังวจนังกรุงปริสังเทสนังสุตตสายุปวัตติสักกะตัวพุทธารัตนาสถาอุตมวรายตันเทวมนุสนาวรเตเจนะโสตินานาสันตุปัตวสัพเพตุกาอุปสมิตุเตสักกะตัวธรรมารัตนาสถาอุตมวรังป
ปริราหุปัสมานาลมาเตเจนะโสตินานาสันตุปะตาวสัพเพปยาอุปสมินตุเตสักกัตวสังการตานาอุสถาอุตมวรังอาหุนายังปะหุนายังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปะตาวสัพเพโรกาอุปสมินตุเตอินทชาตาเทวชาตาพรหมชาตามหาพรหมชาตาอิสีชาตามหาอิสีชาตามุนีชาตามหามุนีชาตาปุริสชาตามหาปุริสชาตาจักรวติชาตามหาจักรวติชาตาพุทธชาตาปัจเจกพุทธชาตาอรหันตชาตาสัพพสิทธิวิชาตารานังชาตาสัพพโรกจาริยานังชาตาสัพพโรกจาริยานังจตาสัพพโรกทิปติยานังจตาเอเตนะสัจวเจนะตุยหังสุวัติหุนตุตุหังสวหายะโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมธรรมัสสะโอมนะโมสังคัสสะสยติทังโหโรโหโรสวหายะอินทจตาเทวจตาพรหมจตามหาพรหมจตาอิสีจตามหาอิสีจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริสจตามหาปุริสจตาจักรวติจตามหาจักรวติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตารันตจตาสุปฏิทิวิจตารานังจตาสัพพโรกจาริยานังจตาสัพพโรกติปติยานังจตาเอเตนะสัจวเจนะตุหังสุวัติหุนตุตุหังสวายะโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมธรรมัสสะโอมนะโมสังคัสสะสยติทังโหโรโหโรสวหายะอินทจตาเทวจตาพรหมจตามหาพรหมจตาอิสีจตามหาอิสีจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริสจตามหาปุริสจตาจักรวติจตามหาจักรวติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตาอรหันตจตาสัพพสิทธิวิชาตารานังจตาสัพพโรกจาริยานังจตาสัพพโรกทิปติยานังจตาเอเตนะสัจวเจนะตุหังสุวัติหุนตุตุหังสวายะโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมธรรมัสสะโอมนะโมสังคัสสะสยติทังโหโรโหโรสวหายะพุทธกาโมละเพปุตังธนะกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังอรหังสุขังสุขโตนะโมพุทธายะชัยยาสนากาตาพุทธาเจตวามารังสาวาหานังจตุสัจจังสัพพังราสังเยเปวิงสุนาราสภาตันหังการตายโยพุทธาทาวิสตินายกาสเปปฏิทิตาไมหังวานาเกเตมุนิสารสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังโอเรสัพพะกุณาการโรอัทเยเมอนุรุโธสารีบุโตจตกิเนโกนทัญโยปิติปกาสมิงโมการโนจวามเกตกิเนสาวะเนไมหังอาสุงอนาลาราโหโรกัสสะโปจามหานะโมภาสุงวามโสทะเกเกสันเตปิติปกาสมิงสุริโยวะปะปังกโรนิสิโนสิริสัมปโน โสพิโตมุนิปุงกาวกุมาลกัสสะโปเทโรมเหสิจิตวัฏโกโสไมหังวัฏเนนิจังปฏิทัสสิกุณาการโรปุโนอังกุริมาโรจาอุบารินันทสีวริเถระปัญจายเมชตานาราเตเตระกัมมะเสสสิติมหาเถระวิชิตาชินะสาวกายเตสิติมหาเถระจิตวันโตจิโนรสาชารันตาศีลเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตตานังปุระโตอสิทกิเนเมตาสุตกันทัชขังปัจโตอสิวเมยังกุลิมารากังกันทโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชานาสิเสสปะกาลสันติตาชินานาวรสังยุตตสัตตปะการะรังกตาวตาปิตาทิสัญจตปายราชตุปัตถวาเสสวินังยังตุอานันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญชรามัชชัมหิวิหารันตังมิตาเรสัทธาปริตุมังสเปเตมหาปุริสสปายเจวมันโตสุระโขสุกุโตสุระโขชินานุภาเวนะจิตุปัฏฐาวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเรติภาวตุสัพพมังการารากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถิงปวันตุเตปวัตุสัพพมังการารากันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุถิงปวันตุเตปวัตุสัพพมังการารากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถิงปวันตุเตนะกัตยกะพุทธานังปปะกะหานิวรณปริตสานุภาเวนะหันตัวเตสัง
อุปัฏฐเวนะกตายะคาพุทธานังปปากานิวรณปริตสานุภาเวนะหันตัวติสังอุปัฏฐเวนะกตายะคาพุทธานังปปากานิวรณปริตสานุภาเวนะหันตัวเตสังอุปัฏฐเวอาโรกายาปารมาราภาสันทุติปารมังทานังวิสาสปารมายาตินิปานังปารมังสุขังอ้าวศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายต่อไปก็เป็นการมัดมือตือขวัญมาศรัทธาญาติโยมที่จะมัดมือครูบาอาจารย์ทึบนี่ครูบาอาจารย์เปิ้นมีนี่ปะเลอะปะเตอตู้หลวงพ่อตู้ลุงดอยเฮาก่อแม่ท่านหลวงลุงชัยวัดเฮาก่อแม่นี่เปิ้นขาดบ่ได้เปิ้นเป็นครูบาอาจารย์เปิ้นเป็นพ่อครูของอาตมาต้องอาราธนาเปิ้นมาแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆรูปเน้อเน้นมัดมือให้โยมเลยเน้นมัดมือให้โยมเน้นตือไฟแล้วก็มัดไหลมัดมือให้โยมหมดพุทโธมังกาลาสัมพุทโธสัมพุทโธทีปัตตุธัมโมพุทธามังกาลามะกัมมาสัพพทุกาปมุญจเลธัมโมมังกาลาสัมพุทโธคัมปิโลตุทัสโสอนุธัมมะมังกาลามะกัมมาสัพพพญาปมุญจเลสังโฆมังกาลาสัมพุทโธวราทกินโยอนุตตโรสังฆามังการามะกัมมาสัพพโรกาปมุญจเลสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังปรังระหันตานาเจเตเจนาระกังวันตามิสัพพโสสัพเพธัมมาปรปตาปเจกานันจะยังปรังระหันตานาเจเตเจนาระกังวันตามิสัพพโสสัพเพสังฆาปรปตาเจกานันจะยังปรังระหันตานาเจเตเจนาระกังวันตามิสัพพโสอิติปิโสวิสีอิเสเสพุทธานาเมอิเมนะพุทธังอิสุตังพุทธปิติอิปัญจมาเรชิโนนาโตปโตสัมพุทธิมุตตมังจตุสัจจังปกัสสติธรรมจักกังปวัยติอิเตนะสัจวชินะสันตุเมชัยมะมัดมือไปที่เรียบร้อยเอาละต่อไปก็เป็นการพรมน้ำมนต์ลุงอ้ายพรมน้ำมนต์เลยลุงอ้ายไหลพรมน้ำมนต์พับข่อยสถานที่ชาวาจีลุงอ้ายก่อนพรมน้ำมนต์เลยเนอะชะยันโตโพธิยาโมเรสกายานังนันติวัตโนเอวังตวงวิชัยโยหิจายสุชัยมังกาเลอาปราชิตาปรังเกสีเสปัตวีปุกาเลอาปิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนักตังสุมังกรังสุปปตังสุติตังสุกาโนสุโมโหโตจาสุยิทังปรมาจาริสุปทักกินังกายะกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกตวนะระพันทัตเตปทักกิเนสาตุหมดจบไปขั้นตอนหนึ่งจบไปขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นการเทศน้ำเทศธรรมเล่าธรรมวันนี้เจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการก็ป้อสมศักดิ์แม่สีเพนขาวเตี้ยนายอเนกนางจินตนาพรน้องปลายฝนแล้วก็มีป้อผู้กองพรศักดิ์แม่คุณนายประนอมพรหมสุวรรณดีป้อสมศักดิ์แม่สีเพนแล้วก็ยังมีแม่ฟองคำตัวเนอะเมื่อได้อาตมาภาพก็มันเป็นความผิดของอาตมาภาพนั้นนะแม่ฟองคำจินาอิเปิ้นก็เป็นเก้าเป็นการนะเปิ้นก็จะตานไปตามเดิมเนี่ยเนอะตานไปหายังจิตวิญญาณของป้ออุ้ยน้อยปอนแม่อุ้ยเงินจินาอิตานไปหาป้อสีแม่สอนขาวเตี้ยตานไปหาอุ้ยแก้วอุ้ยอินเชื้อวงตานไปหาอุ้ยสุกอุ้ยทาจินาอิแล้วก็สำหรับหนึ่งยังจะตานไปหาป้อสอนชัยแล้วก็ตานไปหาอุ้ยคำอุ้ยทาชัยกาวินอันนี้ป้อ
อสมศักดิ์แม่สีเพนเนอะและก็ยังมีศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นมาห่วมแถมนี่ก็แม่คำปอนจอมทานสันปุเลยตำบลสีเตี้ยอันนี้เปิ่นก็จะตานไปหาป้ออุ้ยคำแล้วก็แม่อุ้ยบัวคำจอมทานป้อใจก็คำป้ออุ้ยก็คำแม่อุ้ยก็คำตกลงเอาเป็นคำ100%อุ้ยบัวคำแล้วก็อุ้ยแม่ละกับป้ออุ้ยคำแล้วก็แม่อุ้ยบัวคำจอมทานแล้วก็ยังมีป้อน้อยเจินแม่จันนวลนายเทิดพงษ์นายพัดพงษ์กันทมูลนี่ก็จะตานไปหาฝูงญาติกาตั้งหลายแล้วก็ลูกสาวที่ได้ล่วงลับดาวขานไปนางนัชชานางนัชชาที่ได้ล่วงลับดาวขานไปเนอแล้วก็ยังมีนายอุทิศนางพิกุลกิติจิตแล้วก็ยังมีแม่จันทาสริลำปางเปิ้นก็จะขอทำบุญตานไปหาญาติพี่น้องเหมือนกันเนี่ยศรัทธาญาติโยมนี่ก็ตามจำนวนคณะศรัทธาญาติโยมที่ร่วมกองบุญกองกุศลเนอ อาตมาภาพจะได้น้อมนำพระธรรมเทศนาเรื่องกาแล8แรงออกยอดอันนี้เป็นภูกที่4เนอะภูกที่4เนาะอาตมาจะเอามาเล่าคือกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อภูกที่3วันนั้นอาตมาก็ได้เล่ามาพ่องเปิ้นก็บัดได้ยินโดยเฉพาะแม่สมพัฒน์อยู่สันทรายเปิ้นก็ว่าอีแม่บ่ได้เปิดสักคำเพราะว่าลูกเนนบอกว่าวันที่5พวกลูกเนนจะมาจัด แต่มันเลื่อนไปแต่พอมันเลื่อนไปก็โยนลงมาอีเตอะเมื่อโยนลงมาอาตมาก็เลยได้มาเหี่ยววันที่21วันนี้ฮะป้อจะตานไปหาป้อจะตานไปหาป้อคำแม่บัวคำแล้วก็นายพิเชษเนาะเขานายพิเชษจอมทานแต่กะบ้านศรีราพรยินดีเนอร์แม่เพนเนอร์ขอบคุณเนอร์แม่เพนสะพานบุญของอาตมาเวลาที่อาตมาผิดไปเปิ้นก็จะได้แก้ไขเพราะอาตมามันขี้ลืมนะระว่างบาเดียวนี่นะมันก็น่ะแต่แม่สมพัฒน์แม่ย่อยสันทรายเปิ้นก็ว่าขอเท้าความหื่ยแม่สักหน่อยเหรอก็จะเท้าความผูกที่3ไม่น้อยเนาะก็คือว่า โชติราชเศรษฐีเมื่อหูจากนางอโนจาได้บอกคือว่าโอ้ไอ้เหยไปเอาไปตาเฮาเนี่ยบ่ฮักเข้าของตัวเก่าไปบุบไปปอและแถมอย่างหนึ่งก็บ่เคารพซึ่งกันและกันสิ้นก็ปอสิ้นก็ศูนย์เตียวก็ศูนย์สิ้นมันเป็นอันที่มันแบบงามโชติราชเศรษฐีก็บอกสู่อูอีกก็ดีนะจ่าเหยต่อไปนี้ข้าจะเจื่อฟังสู่เป็นไฟข้าจะเป็นน้ำอีหล่ะก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเข้าใจกันกำนั้นเข้าของก็ปิกมาสู่เล่มสู่ฉางแถมก็เป็นเศรษฐีขึ้นมาแถมรอบหนึ่งนะแล้วที่บ้านปูเศรษฐีเนี่ยก็มี8กาแลที่มันควบหลังคาเนี่ยถ้าบ้านบ่เก่าบ้านสมัยเก่าเพื่อจะมีกาแลเนาะบางที่เปิ้นก็ฮ้องว่าสารนัยบางที่เปิ้นก็ฮ้องว่ากาแล
มันออกยอด เปิ้นฮ้องว่ากาแลแปดแรงมันออกยอดแล้วก็สืบทอดมาตั้งแต่ป่อเศรษฐีป่อของนายโชติระเศรษฐีแล้วแต่พอดีว่าเปื้อนเศรษฐีทำโคนหนึ่งมาเอี่ยวมาหารกาแลแปดแรงก็เกิดค่ายได้ขอซื้อโชติระก็บ่ขายก็เลยบอกว่าของข้าก็มีกาแลไม่สักงามงามงามเหลือนี้ก่อนข้าจะเอาแลกโชติระเศรษฐีก็บอกฮู้ว่าไปอันอย่างมาบังหูบังตาก็จะเอาตกลงจะเอานางอโนจาก็เลยบอกว่าโอ้อ้ายเหยกรรมโบราณเปิ้นว่าควักแก่ตาออกเอาบอกกอกเขายัดจะไปเงี้ยเน้อจะไปแลกเน้อของอันนี้มันสืบแต่ป่ออ้ายมาแล้วกาแลแปดแรงเนี่ยแล้วมันก็ออกยอดมันงามตัวจะไปเอาแลกโชติราเศรษฐีเกิดความโลภตัณหาความโลภเข้ามามึงบ่ต้องมาปากกาแลแปดแรงเนี่ยมันเป็นของคุ้มแฮมไม่ใช่คุ้มมึงแต่ก่อนแม่มันเอาข้อนางอโนจาปากอย่างก็บ่ได้ละบอกว่าอย่างได้กูตึงจะแลกมึงบ่ถ้าปากอีจานี่หรอวันนี้แน่แต่ก่อนนี่แม่มันบัดนี้อีจามละเอาเข้าก็นางอโนจาก็ได้ชี้แจงต่างๆนานาแต่โชติระก็บอกฟังก็ว่าถ้ามึงบ่เต็มใจอยู่ไปเหียไปจากบ้านเหียเนี่ยสถานอย่าเดี๋ยวอันเนี้ยมันถือว่าเป็นตัณหาที่ตัณหาความโลภมาบังหูบังตาไล่นางอโนจาหนีแล้วก็ตกลงแลกเอากาแลแปดแรงไปแลกเอากาแลไม่สักพอกาแลแปดแรงออกจากบ้านไปกำนั้นเข้าของก็แห้งก็วายเห็นละเมื่อนางอโนจาหนีปูเศรษฐีก็เอาเมียใหม่กาแลนั้นเอามาควบบ่มีสง่าราศีแล้วก็อยู่ไปบอกวุฒิจำเริญเข้าของก็แห้งไปส่วนว่านางอโนจาเมื่อผัวไล่กันหนีแล้วก็เลยเสี่ยงทายหมวกว่าถ้าบุญข้ามีไผ่ที่จะเป็นเนื้อกู้ข้าแต่ขอให้หมวกเนี่ยลอยไปบ้านเขากำเนิดยามนั้นนอโพธิสัตว์เจ้าของเฮาได้เสวยเป็นตุ๊กตะพ่อแม่ตายละนอนอยู่ตูบน้อยหมวกนั้นก็ลอยไปตกอยู่กลางตูบของเจ้าตุ๊กตะนางอโนจาก็หมวกนี่ก็เอามาตกที่บ้านเศรษฐีก็มาตกไปตกบ้านคนตุกเอาแล้วอย่างได้เหได้ก็เหนั้นนะเฮ้ยก็เลยไปห้องเจ้าตุ๊กตะตื่นมาเจ้าตุ๊กตาตื่นมาถามว่านางเป็นไผก็เล่าให้ฟังเจ้าตุ๊กตะก็เลยได้เมียนางอโนจาก็เลยมากินเป็นเมียของเจ้าตุ๊กตะวันนั้นอาตมาได้เล่ามาตึกนี่นะต่อไปก็จะต่อแล้วเนอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธะโวฟังราโสตุจานาสาปุริสะตังหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันเข้ามานั่งอยู่หลายหลามรับศีลงาม85เพื่ออยู่ท่าฟังธรรมในกาลาค่ำคืนนี้เล่าไม่มีศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาตั้งหลายจุปู่จุคนพร้อมไปโดยลูกเต้าเหล่าหลาน
ก็ได้ปาการสโรงของควายตกแต่งพร้อมนำมาอย่างวัตถุไตรยาตันตั้งหลายม้วนฝูงนี้เพื่อจักมาปูจาพระสัทธรรมเทศนานิมนต์ตนตูอาตมาภาพมาเป็นองค์เทศนาธรรมเพื่อจักมาอุทิศนาบุญส่วนกุศลรางพ่องจะตานไว้ไปภาคหน้ารางพ่องจักตานไปหาปิตามารดาพ่อแม่ตั้งเท่าแก่สัมพันธวงศาญาติกาญาติมิตรพี่น้องที่ได้ร่วงรับดับขันไปแทนปูนแทนส่วนจักตานไปหาเทวบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดปู่แทนญาติแทนเจ้ากอมและนายเวรขอพระราชบุญส่วนกุศลม้วนฝูงนี้ขอเฮอต้านเจ้าตั้งหลายที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมาแล้วได้ฮับของกินของทานได้กินได้บริโภคแล้วก็ขอเอาจิตวิญญาณเอาตนเอาตัวขึ้นสู่สวงสวรรค์จันทร์ฟ้าบุญสมปาแก่นกาได้ถึงอมตะมหาเนราปานเวียงแก้วปูนเตอเอาละเนาะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาก็จะได้มาเล่าธรรมต่อจากวันนั้นเมื่อนางอโนจาได้ไปเป็นเมียเจ้าตุ๊กตะนางอโนจาก็มันรับเด็กลูกเจ้านึ่งเข้าเป่าไฟพอดีตั้งในเมืองก็แจ้งข่าวมานะพระราชาเมืองพาราณสีเนี่ยพระเจ้าเมืองพาราณสีจะเสด็จประพาสป่าแล้วก็เจิญแล้วก็บอกขึ้นเสนาอามาตย์ตีก้องห้องเป่าไปทั่วบอกว่าภัยจะตุกจะยากเนี่ยได้กระจ่างคอเฮ้อไปตัวเจ้าเหนือหัวไปตัวพระเจ้าพาราณสีถ้าภัยบ่ไปจะมีอาทยาจะฟอนคอปุดว่าอันถ้าภัยบ่ไปนะแล้วก็คนที่จะไปเนี่ยขอให้มีม้าเป็นยานพาหนะตัวเสด็จมีม้าตัวเสด็จไปภัยบ่มีม้าบ่ได้จะต้องมีม้ากู้ตัวจะต้องมีม้าไปตัวทีนี้ก็อาจเสนาอามาตย์ตีก้องห้องเป่าเจ้าตุ๊กตะก็ว่าม้าเฮาก็บ่มีจะอย่างใดนางอโนจาก็เลยบอกว่าไอ้แหวนประจำตระกูลน้องมินิวงศ์มันประมาณก้าบ่ได้นะเฮ้ไอ้เอาไปแลกซื้อม้าเนอะซื้อม้าซื้อม้าที่วิ่งโวยม้าที่มีฝีตีนดีไอ้ไปแลกเนอะเอาไปแลกว่านางอโนจาก็ทอดแหวนประจำตระกูลเฮ้เจ้าตุ๊กตะไปซื้อม้าเจ้าตุ๊กตะเอาไปแล้วปรากฏว่าเอาไปตกบ่ได้เอาไปแลกสักกำทีนี้ก็ปิกมาเข้าไงมันได้กินได้หรอกะว่าจำปิกมากินข้าวไงปิกมากินข้าวไงกำอีกอะปิกมานางอโนจาก็ว่าไอ้ไปแลกม้าอีหยังอย่างเตียวมาแล้วม้ามีหน่อยบ่ได้เตื้อนะ บ่ได้เตื้อนาจาเหย
โอ้แล้วเนี่ยใดอ่ะแล้วแหวนเจ้ามีไหนแหวนน้องมีไหนมันตกหายนะโอ้มันหายได้จะได้ย่อไอเอาไปหายได้จะได้มันเป็นแหวนประจำตระกูลน้องนะก็หูละแน่กันอย่างใดมันหายแล้วไอ้ยังบ่ซ้อฮื้อปะนางอโนจาก็ว่าหายแล้วไอ้ยังบ่ซ้อฮื้อปะโอ้แหวนประจำตระกูลก็เนอะแหวนหากล้าบ่ได้เนอะไอ้เนอะถ้าบ่ใจไอ้น้องตึงบ่ฮื้อรู้ก็ใหญ่ๆมันจ่าเฮ้ยก็เดียวก่อนไอ้ขอกินข้าวกินน้ำก่อนเตอะถ้ากินข้าวกินน้ำแล้วไอ้จะไปซ้อหา เจ้าตุ๊กตาว่าก็ว่าเนาะนางอโนจานี่มันตึมเลี้ยวโลกโจมก็เดียวก่อนเตอจาเฮ้ยจะจริงจาจะไปโจมเตือ กินข้าวแล้วก็โจมกินข้าวอิ่มแล้วนางอโนจาก็ซ้ำละก็เดียวกันนะโอมเมียงกันนะ สูบบุหรี่กำเดียว สูบบุหรี่โอมเมียงกำเดียวปานบุหรี่ย่ำตันแล้วนางอโนจาก็แบมมานะโอ้แหวนข้าเป็นแหวนประจำตระกูลหากล้าบ่ได้เอาไปหายเอาแล้วก็จะดีไปแล้วเนี่ยเจ้าเหนือหัวเปิ้นจะเสด็จประพาสป่าแล้วเนี่ยจะตอนน่ะหยังว่าเด็กอะก็ได้ไอ้จะปิกไปซ้อหาแหมกำเจ้าตุ๊กตาก็ไปแถมกำก็ไปปะแต่สถาญาติโยมก็ไปปะแหวนวงนั้นเจ้าตุ๊กตาก็เอาไปแลกม้าเอาไปซื้อม้าเอาโปรแกรมคนที่เลี้ยงม้าไปหันเข้าใส่กับปุดโทแหวนนี่หูมันงามแต่งามว่าไกวเอาแหละไอ้จะเลือกเอาม้าตัวใดม้าตัวใดที่ฝีตีนโวยม้าตัวใดวิ่งโวยมีม้านี่ตวงนะปัดมันวิ่งนี่จนระบบว่าขนาดว่าวิ่งนี่ได้ก้าวเดียวถึงถ้ามันวิ่งนี่ได้ตางหนึ่งโยชน์เลยดอกสถายโยงวิ่งกำเดียวนี่นะวิ่งก้าวเดียวเนี่ยได้หนึ่งโยชน์ก็คือได้16กิโลสถายโยมวิ่งกำเดียวเนี่ยวิ่งก้าวเดียวได้16กิโลเจ้าตุ๊กตาก็ได้มากับไม่แซ่แตบเพียกำม้าเนี่ยก็วิ่งได้ก้าวเดียวแต่กำเดียวเผียวบ้านเราสถายโยมโหม้าโล่นโวยแต่โวยว่าก็เอาม้ามาก็จ้าไอ้ได้ม้ามานี่แล้วเนอะแล้วไปได้แหวนที่ไหนไปได้ปุ้นนางอโนจานี่ก็เลยว่าขอสุมาเถอะขอสุมาที่น้องปากล้ำกำเหลือน้องจมขอสุมาเนอะไอ้เนอะเปิ้นกราบผัวเห็นก็หรอเปิ้นกราบเจ้าตุ๊กตาวะเจ้าตุ๊กตาก็บ่เป็นอย่างงัจจาเฮ้ยอายุวันโนสุขังพลังใช่กะ นางอโนจาก็มากืดใจโอ้ถ้าเขาโจมอีไปใกล้ปู่โชติละนี่นะมีขี้ข้างเขาฮอกก็แล้วกัน ขี้ข้างเขาฮักเนี่ยถ้าเอาไปโจมก้อยปู่โชติละดีเขามาได้ผัวใหม่นี่มันใจดีเนาะเขาโจมอย่างมันก็ตัวโคตรอีหรอกพอดีถึงวันที่เสด็จวันที่พระเจ้าพาราณสีจะเสด็จประพาสป่าแล้วจะเสด็จล่าสัตว์ละ วันนั้นคนตั้งหลายก็ไปกันไปจุมกันล่ะเกียมจะออกเสด็จไปตัวเจ้าเหนือหัวละยามนั้นนางอโนจาก็ได้แปลงเข้ากุบงาในธรรมเพิ่นบอกว่าเข้ากุบงาเอาใส่หมวกเอาเข้าอัดใส่หมวกเอาฮื้อเจ้าตุ๊กตาไปเป็นเข้ากุบงา
มันจะแม่นเข้านุกงานี่ก็หาเปิ้นว่าเข้ากุบงานี่อาตมาก็บ่ฮู้เนอะในธรรมเปิ้นว่าเข้ากุบงาเอาใส่หมวกเห็นนะเอาเข้ายัดกับหมวกเพื่อเอาซุปหัวไปเนอะถ้าอยากกินข้าวก็เอามีดเข้าปาดกินถ้ากรณีว่าเจ้าเหนือหัวกับอ้ายไปหลงแพะหลงป่าก็เอาป่อนเจ้าเหนือหัวตัวเนอะนางอโนจาสั่งไว้นะเข้ากุบงาอีหนอแล้วก็เจ้าเหนือหัวก็เสด็จไปเมื่อเสด็จไปก็ไปล่าสัตว์ทั้งยามนั้นเทวดาก็แถลงเป็นกวางเทวดาก็แถลงเป็นกวางแถลงเป็นกวางแล้วก็ยามนั้นก็พระเจ้าพาราณสีก็แวดไว้ยับเพื่อได้เนอะแล้วกวางออกตัดไผ่นะคนนั้นจะมีโทษจะฟันคออีหรอยามนั้นก็หมู่เสนาก็ป้ากันแวดกวางไอ้กันนะกะพอดีกับไปช่องว่างมันมีตัดพระเจ้าพาราณสีกวางกับหลอดพระเจ้าพาราณสีไปกวางก็ออกตัดหอมนั่นมูทหารก็ไข้หัวกันเจ้าเหนือหัวมันออกตัดนี่แล้วก็เจ้าเหนือหัวพระเจ้าพาราณสีก็ขี่ม้าโล่นตัวยามนั้นเจ้าตุ๊กตะก็ขี่ม้าติดตามไปสถาญาติโยมแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้นเฮาย้างกันไว้แต่อีเนาะ3 ทุ่มละ เอาไว้อังการหน้าก้อยมาเตดให้กันฟังมาเล่าให้กันฟังหาใหม่เนาะกำลังม่วนแต่ รับรองว่าเข้มข้นกันแล้วกันเนาะอังการหน้าอังการนี้มันจ้ำจ้วนด้วยเวลาเนาะอาตมาก็ขอหยอบย่างไว้แต่อีกันเนอนิติตังขีญาสังวานาวิเศษจาห้องเหตุธรรมกาแล8แรงออกยอดปลูกที่4ก็บังกรมโสมเรศเดสาตุศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันนี้ก็มาเกณฑ์การทำมาเนอะเกณฑ์การทำแม่อุ้ยบางป่อนโยนอนมาป่อเมืองแก้วแม่มาลีนางสาวสายฝนกันทาส้มมาเลยแม่สายบัวเมืองพานนี่แล้วก็แม่สายพินการยาแม่ฉลาดแจ้ซ้อนแม่ตานายแม่ฟองละอน่ะแม่กองแรงเกิดเมื่อค่ำแม่สุกเกี้ยวศรีลาพรพ่อสมศักดิ์แม่สีเพนแม่ฟองคำแม่คำปันแม่ป่ออุทิศแม่พิกุลมาแม่จันทาศิริลำปางมาป่อน้อยเจินแม่จันนวลนายเถิดพงนายพัดพงมาโยมปี่ซาซีทรป่ามีเหล่าเมียวมาปี่พิสมอยทำงานทีมงานธรรมะขายเครียดมาลุงหนุ่ยสว่างเมฆวันนี้เป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดลุงหนุ่ยขอให้อยู่ดีมีสุขเนอสุขสันต์วันเกิดเนอลุงหนุ่ยมาลุงหนุ่ยวันเกิดพวกกำนันหนุ่ยพี่เบิร์ดเดย์กำนันหนุ่ยเฮาเหมือนกันนะครับผมขออวยพรวันเกิดคือกำนันหนุ่ยแข็งแรงนะครับตรงแข็งแรงมันเมินครบ100ไปเลยนะครับเปิ้นวันนี้วันเกิดเปิ้นเนอวันนี้เปิ้นว่าคอตานเค้กอยู่3 ปอนด์มาปี่พิสมัยวิไรศักดิ์มายายพรร้องงัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่แม่พรป่าเศร้าแม่บุญปานอุบคำแม่คำอุบคำมา
แม่น้อมตาจางมาแม่อุ้ยล่าวงสายะมาป้อลุงนานลุงนานของเฮามาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายเน้อที่อาตมาอาจจะบ่ได้ชื่อนามอาตมาก็ขอเชิญท่านทั้งหลายมาเกณฑ์เหมือนกันหมดเน้อมาเกณฑ์เหมือนกันหมดที่บ่มีรายชื่อจะไปน้อยใจเน้อจะไปน้อยใจมีกู้คนนะมันว่าไปบะซ้ำบะเสี่ยงเอามาเลยเน้นพวกนี้บอกชอบเอาวันผ้าอุตรามาน่ะเอาผ้ามากะโยมผู้หญิงเปิ้นตาลน่ะเน้นนี่นะได้ปากกูเตื่อละจะให้ได้ปากถึงไหนก็บ่ฮู้บ่ปากเนอก็ล้ำเหลือไปปากเนอก็ว่าปากนักเอาเนี่ยเนอมากู้คนเนอมากู้คนได้เกณฑ์เหมือนกันหมดอะมาไอเอกพะเยามาเลยไอพงป่าซางมาที่บ่มีชื่อก็ห่วมกันเกณฑ์เลยยกดำเลยหลวงลุงชัยวัดไว้ได้หลวงลุงนานไว้ใหญ่หลวงลุงนานว่าม่อมแจ้กับข้าใส่เลยม่อมแจ้กันเกณฑ์เลยเอาเกณฑ์กับมดเนาะเอาละเมื่อเกณฑ์กันมดอาตมาก็จะปั่นปอนศรัทธาญาติโยมเนอยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะคปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยมีวาชันตุสัพพะโรโกวินาสตุมาเตปวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัตนาสีสนิจังอุทาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังปะลังสาธุวันตามิพันเตสาปังปาราทังกามาทะเมพันเตมายากตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังตาทปังสาธุอนุโมทามิเอาละศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาก็ได้เทศธรรมเล่าธรรมสวดมนต์เรียบร้อยไปตามลำดับต่อไปนี้อาตมาก็จะเปิดโอกาสให้โยมปี่พิสมัยได้เล่านิทานเล่าเจียโยมปี่พิสมัยเพื่อก็จะได้เล่าเจียให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันถ้าโยมปี่พร้อมมาเลยแต่สายอื่นอาตมายังบ่อนุญาตเนอสายอื่นอาตมายังบ่อนุญาตแต่อาตมาจะอนุญาตให้ปี่พิสมัยได้เล่าเจียเหี่ยก่อนเนาะถ้าโยมปี่พร้อมก็เข้ามาเลยเนอถ้าพร้อมเมื่อใดก็เข้ามาแต่อาตมาจะประชาสัมพันธ์งานไปก่อนก็แถมเกิงเดือนจะเข้าพรรษาแล้วศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนางพ่องก็จะเกียมบาเป้าไว้ละนางพ่องก็จะเกียมบาเป้านางพ่องก็จะเกียมตองอันตองนิ่มถ้าไปเอาเตื้อเข้ามันจะแห้งมันจะพลอยเกียมบาเป้าไว้เนาะบาเป้าไว้ห่อขนมกาให้พ่องก็หมายกล้วยไว้หมายกล้วยว่าเอาอุกไว้ เอาอุกไว้ป้องก็เกียมถั่วดินไว้จะเกียมจะไว้ห่อขนมกันโอ้สมัยก่อนมันม่วนแน่อาตมาว่าบัดเดี๋ยวนี้บรรยากาศเก่าๆมันมีละมันมีละโยมปี่พร้อมมือหรือยังพร้อมมาเลยเนอะโยมปี่ถ้าพร้อมก็เข้ามาเจิญเข้ามาเลยเนอะ
อาณะศรัทธาญาติโยมก็ในการที่จะเข้าพรรษานี้ศรัทธาสักพ่องเปิ้นก็ซื้อเตียนไว้จะตานเตียนเปิ้นจะตานเตียนสักพ่องเปิ้นก็เกียมมุ้งเกียมสุดเกียมซื้อมุ้งครอบเนี่ยจะเอาไปนอนวัดเพราะว่าเปิ้นปลดล็อกละเปิ้นปลดล็อกละเปิ้นก็จะได้นอนวัดนอนวากันพ่องเปิ้นก็จะไปซื้อสุดเนี่ยไปซื้อสุดซื้อมุ้งไว้เป็นมุ้งครอบพ่องก็จะไปซื้อชุดขาวไปซื้อผ้าขาวเอาไว้นุ่งเวลาไปนอนวัดนอนวาเวลาไปจำศีลเมตตาภาวนาเปิดเกียมไว้พร้อมมาหรอในภาษานี่นะ3 เดือนนี่13 วันพระ13 วันศีลอันนี้ก็ญาติโยมก็โทรถามอาตมาแต่เนว่าคลื่นเฮาจะมีการฟังเทศน์ก่ออาจารย์ก็มีถ้าฟังท่านบิ๊กบอสเปิ้นจะอู้ก็แล้วกันอาตมาบอกฮู้เนาะปี้มาเลยปัจจัยเจ้าที่เนี่ยนี่แม่ยวงอย่าแม่ยวงฟังเตื้อแม่ยวงฟังเตื้ออาตมาบาอนุญาตเตื้อแม่ยวงสุมาก่อนเตอะขอเสียมารยาทก่อนอาตมายังไม่เปิดสายนะโยมนะอย่าโกรธกันนะก็เดี๋ยวก่อนอุ้ยยวงต่ำนกกกวันนี้ปี่ถ้าจะบ่พร้อมก็หาวันนี้ถ้าปี่พร้อมก็เจิญโทรเข้ามาเน้อเหล่าเจียบอกว่าเปิ้นจะพร้อมก่อเดี๋ยวกันเน้ออุ้ยยวง อาตมาอู้ไปก่อนเปิ้นก็โยมก็ถามอาตมาแต่เนอว่าเปิ้นจะมีการฟังธรรมในวิทยุก่ออาจารย์ก็ถ้าฟังเปิ้นจะบอกฮื้อกันแล้วกันศรัทธาญาติโยมเนาะถ้าเปิ้นบอกฮื้อญาติโยมก็อีแม่ให้ปูจากันเทศนะอีแม่จะปูจากันเทศตลอดภาษาเนี่ยเจ้าจะปูจากันเทศตลอดภาษาเนี่ยเปิ้นจะฟังเทศกันก่อฟังเปิ้นก่อนเนอะฟังเปิ้นก่อนเนอะศรัทธาญาติโยม ถ้าเปิ้นแจ้งมาเนี่ยให้ญาติโยมฟังจากปากเปิ้นอย่างเดียว ฟังจากเปิ้นอู้อย่างเดียวแล้วญาติโยมจะปูจากันเทศที่ไหนอย่างใดญาติโยมก็สามารถจะฟังจากเปิ้นแล้วเปิ้นจะแจ้งให้เนาะอันนี้บัดถ้าผ่านอาตมาเพราะว่าบางทีเฮาหันว่าอาตมามาจัดก็บัดเจ้าว่าได้ปะก่อนบัดเจ้าได้ปะบัดเจ้าได้อู้ก่อนเป็นจะเป็นหน้าอย่างศรัทธาญาติโยมอันนี้ขอญาติโยมฟังจากเปิ้นแล้วก็จะปูจากันเทศที่ไหนญาติโยมก็โทรหาเปิ้นคนเดียวเนอะโทรหาเปิ้นคนเดียวโยมปี่คงบ่พร้อมเนาะวันนี้ถ้าโยมปี่บ่พร้อมอาตมาจะวางสายเนอะเอาอุ้ยยวงเข้ามาใหม่อุ้ยยวงตั้มนกกกเข้ามาเลย0892140135หรือว่าผ่ายจะโทรเข้ามาอาตมาจะเปิดสายให้แล้วนะวางสายแล้วเนอะ0892140135ผ่ายจะเข้ามาเอาเจิญเลยวางสายให้แล้ววางสายให้แล้วมาก็จะเริญปอนแม่สมพัดเนาะแม่บัวพัดบ้านต้นชาติอันนี้แม่หะแม่บัวพัดเนาะบ่ใช่แม่สมพัดนะอันนี้แม่บัวพัดบ้านต้นชาติตำบลแม่ศูนย์สูแม่เตอีแม่เหยแม่ฟังธรรมอยู่บนนี้หมดนี้ด้านนี้ลูกเนนว่าที่ว่าแม่สมพัดบ้านแสง
กายพระเจ้าแม่บุพักบันทึกการสุมาประเทศแม่สุพักครับสุมาเถอะน้ำมันเป็นยังเน้นแม่ฟังอยู่มันก่อนดีครับความรู้โดยแม่ก่อนมาได้อันนี้โดยแม่ลูกเน้นว่าเป็นเจ้าทานแม่ก็แล้วเป็นเจ้าทานโดยคนนั้นเนอะพุทธนาโดยเนิ่นแม่เน้นเนอะครับแม่โบพัดครับขอบคุณกำลังใจลูกเน้นเนอะครับยินดีเนอะแม่โบพัดต้นซ่านเดี๋ยวกันนะจะเริญปอนไว้จ่าเจ้าบ้านต่างจำบุญคือยังคือดอกคำใต้นะแม่แสงทองเลยเจ้าแม่แสงทองหายไปไหนฮะเมินแต่เหมือนว่าหายไปไหนเมินละพังกุกส่งทุกทุกวันนะเจ้าพังอยู่ทั้งทุกวันเลยกูตุนกูอุ้งเลยเจ้าฉาตู้ฉาตู้เจ้าแล้วก็โถบัตตันเปิดลังเกียโถบัตตันเปิดบ่โถหามีกันหน้าแต้มมากันบางข้างทั้งธรรมะก็เข้าใจดีเจ้าหม่อนดีเนาะม่วนดีบ่เจ้าอาคารหน้าให้หม่อนทำน้อยเนาะหน้ากับพังไปเนอะกำลังใจนะเจ้าเนอะยินดีแม่แสงทองเจ้าทุกวันเนี่ยเจ้ากุศลกุองค์นะเจ้าซื้อมุ่งไว้ละกะซื้อมุ่งไว้ไปนอนวัดละกะเจ้ายินดีเนอะซื้อไว้เมินละเปิ้นโปดลอกละเนอะถ้ามีคนนอนก็อย่านอนใส่กันยินดีเนอะแม่แสงทองกำลังใจนะเจ้ายินดีแม่แสงทองแม่น่ากะแม่แสงทองบ้านปางคือเวียงครับยินดีเนอะแม่แสงทองครับแม่แสงทองบางสายฮื้อจิมเจริญปอนแม่เพนมาแล้วเนอะกำลังใจเนาะน่ากะเจตัวเนาะขอบคุณแม่เพนเนี่ยกะมาแล้วเนอะป่อสมศักดิ์แม่สีเพนมาแล้วจะเริญปอนแม่สีกูลเอาหายล็อกไว้แม่ฉลาดแจ่ซ่อนยังได้นะเจ้ามันมาหลายเสียงหลายสายเนาะแม่เนาะเจ้าแม่ฉลาดแจ่ซ่อนชัดเจนนิดหน่อยเจ้าชัดเจนเนาะเจ้าแหม2 ศีลแหม2 วันพระก็จะได้ถึงเข้าพรรษาแล้วเจ้าน่ากะยินดีแม่เนอะยินดีแม่ฉลาดเนอะเจ้าสาธุแม่ฉลาดบ้านเจ๊ซ่อนเมืองปานอันนี้ลำปางมาแล้วเดี๋ยวก่อนแม่ฉลาดวางสายฮึกจิมกะไปฟังเปิดเด้อแน่เจริญปอนครับกราบนมัสการครับคำอ้ายว่าจะได้ฮะกะอันน่ะอันน่ะบัดเจ้เข้านุงงาเนาะกะอันน่ะบ่
ยินดีพี่ไอ้นางเนอครับกราบนมัสการครับดีละพี่เจริญปอนแม่สีทอนเปรมจิตได้น้ำมนต์แล้วบ่เจ้าได้แล้วเจ้าแม่สีทอนเขาได้น้ำมนต์แล้วชัดเจนดีนะลูกเน้นครับเจ้ากำลังใจเน้อลูกเน้นตัวเจนไปเน้อกำลังใจเจ้ายินดีเนอแม่สีทอนแม่สีทอนเปรมจิตน้องบัวเดี๋ยวแม่สวรักษ์จะมาละเจริญปอนจากตั้งได้แม่มาริวันพี่เคาะงานเจ้าแม่มะริวันพี่เคาะงานบ้านคายนั่นแล้วบ้านคายอำเภอแม่อายแต่เจ้านี่บ่ออกเนาะแต่เจ้าบ่ออกแต่เจ้าบ่ใจคิวเจ้าของหลวงลุงเปิ้นหลวงลุงออกเนาะครับแล้วลูกเน้นไปไหนบ่ได้ไปไหนก็วันนี้ก็เจ้าของเปิ้นมาแล้วหรอหลวงหลวงลุงเปิ้นมาจัดแล้วหลวงลุงเปิ้นมาเฮาก็บ่มากับวันนี้เจ้าแม่ก่อนโทรหาอยู่หลวงลุงแม่ก็โทรอยู่ครับฟังตึงวันตึงทุกกูโดนกูลงเนอะเจ้าขอบคุณแม่มาริวันเนอะเจ้าครับขอบคุณครับสาธุเจ้าแม่มาริวันพี่เคาะงานบ้านคายขอบคุณจะเริญปอนแม่สาเจ้าเน้นแม่สาวรักเจ้ามาแล้วเปิ้นตึงติดกันมาเจ้ามันหวานลงนอกสะเปื้อน่ะเจ้าแม่สาเจ้าไม่ฟังอยู่นะเจ้าลงแล้วเจ้าไว้สาเจ้ายินดีเนอแม่สาวรักษ์เนอแม่สาวรักษ์หนองบัวชัยปราการมาละปัตจะเริญปอนกำลังหมดจะกันปอหน่อยโผลครับผมปอหน่อยโผลมาแล้วได้วางอย่างรังองสัตว์นี้เด้อเลี้ยงกระเล็กแกยอดนะจบจะดื้อปลาจบเท่าแหละข้างแหม3ผูกอยู่ครับข้างแหมได้เนี่ยสาระดีครับข้างแหม3ผูกครับยินดีป้อน้อยนะยินดีป้อน้อยเนอะขอบคุณป้อน้อยเนอะจะเริญปอนเอาอีแม่ไปภาคสายไหมอย่างนะแสดงว่าของเปิ้นไปทูมุกลุมดจะเริญปอนว่าจะได้แม่โทรจากไหนฮะแม่สีโพธารามแม่สุเกี้ยวเนาะสีโพธารามสารปีฮะได้ฟังน้อยเดียวแม่ไปไหนแม่เราอยู่กะล่างอยู่กะล่างเนาะมาเป็นยังแม่ได้ฟังน้อยก็ยังดีละครับแม่สุกเกี้ยวคือกำลังใจเนาะ
ยินดีแม่สุกเกี้ยวเนอแม่สุกเกี้ยวคำอ้วนแหนบ้านปูนสีโพธารามสารปีปุ่นนะเจริญปอนแม่บัวเขียวบ้านวังดินอำเภอลีเจ้าฟังอยู่ชัดเจนดีฟังอยู่จะเอากำลังใจท่านเนอยินดีแม่บัวเขียวเนอะฝนตกก็แม่วันนี้ตกเป็นกันเจ้าตกหน่อยเดียวตกกะเจ้าวันนี้ฝนตกอยู่ตั้งโดยหล่อเพื่อบ่มีไว้มันตกวันนี้มันตก2 เที่ยก่อนเนาะกะเจ้ามาตกกันยังจะได้กระตกเนาะบ่ได้ดียังแล้วนะประเด็นนี้บ่ตกเจ้าบ่มีแล้วเนาะเจ้ายินดีเนอะแม่บัวเขียวเนอะแม่บัวเขียวบ้านวังดินอำเภอลีแน่แม่เฮามีไหนแม่บุญหลงเฮามีไหนวะนี่จะเริญปอนกลับไปจ่าเดินเน้นแม่อันนี้ศิลาพรเด้ออันนี้แม่สุเกี้ยวศิลาพรตะกี้แม่สุเกี้ยวสารปีมาละเจ้าเท่าได้ฟังเต็มอิ่มไปเลยเด้อวันนี้นี่สุขอกสุขใจได้ฟังธรรมได้น้ำมนต์โดยได้ถึกยัตตาโดยเด้อน่ากะวันนี้โยมพี่สมัยมาจัดรายการแจ๊กก็เติงเด้อเจ้าวันนี้เปิ้นถ้าบ่พร้อมเนาะเจ้าวันนั้นโกดบัตรตีดบัตรตอนเจ้าบ่เป็นยังบอกคือโยมพี่สมัยการหน้ามาเด้อน่ากะแม่บอกก็เปิ้นเดี๋ยวเปิ้นถึงฟังอยู่เจ้าขอบคุณนะแม่เนอฟังม่วนดีโอ้เป็นคุณเท่าได้ไข้หัวได้จุ่มอกเย็นจ่อยได้ฟังม่วนเจ้าเด้อเน้นขอบคุณแม่สุกเกี้ยวเนอกลับไหว้จ่าเด้อเน้นเด้อสาธุเจ้าสาธุแม่สุกเกี้ยวเปิ้นอยู่เพเนอสิเตียศิลาพรเพเนอเจริญปอนไหว้จ่าเจ้าวันเน้นฟังอยู่นะเจ้าแม่สายทองแม่ละเจ้าแม่สายชัดเจนเนาะเจ้าตะกี้เนี่ยก็ฝนตกคุยการนี่กะตกกับเจ้า5 โมงถึง 6 โมงก็ยังแล้วยุ่งอะไรนี่สอนก่อนก็ที่เขาตกเนี่ยตกเจอให้กันเดี๋ยวนี้ยุ่งดินน้ำฝนเจ้าได้ยินตะกี้ที่โทรหาพ่อครูนัดเนาะเจ้าครับขอบคุณโทรหาทุลุงขอบคุณแม่เน้นไม่ได้มาออกเนาะครับทุลุงเนาะออกมาแรงเนาะครับวันนี้เจ้าของเปิ้นมาตัวจริงเสียงจริงก็ชัดเจนก็ใจดีทุลุงดีใจเปิ้นหายแล้วเนาะน่ากะเป็นกำลังใจอันเนี้ย1 พลัง 1 กำลังใจคือเปิ้นหายแล้วเนาะนั่นน่ะเปิ้นปันหายเนี่ยอยู่แม่ได้เป็น4-5 เดือนเพิ่นเดี๋ยวนี้กินยาแคปซูลน่ะมันนี่เป็นอย่างเพิ่นว่าเป็นน้ำมันงาเป็น800เพิ่นเอามากินเนาะเปิ้นหายก็ยินดีอนุโมทนาเด้อยินดีแม่สายทอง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 ยินดีเนอแม่สายทองทานยะเกี้ยวของเจกับพ่อของเจหั่นจะเริญปอนแม่บุญหลงฮะกูแตกกูว่ามันกำเดียวเนอจ้ายินดีครับครับยินดีแม่บุญหลงเนอครับ089-214-0135 089-214-0135เจริญปอน
จากตังดอย ปลาบงวิ่งฝานเจ้า แม่พร ฟังอยู่ แม่พรฟังอยู่ มันท่านอาจารย์อยู่ ครับ วันอังคารหน้านี่ต่อนอกม่วน ต่อกะ เจ้า มันค้างหำ3ผูกถ้าจะจับพอดีอะเป็นกำลังใจให้ท่านนะเจ้า ขอบคุณเนอะ หน้าแต่เจ้าก่อนฟังตุลุงอยู่เจ้า ขอบคุณแม่พรเนอะ เจ้าจำ แม่ ไว้ พ สาร ร เจ้า แม่พรแม่พรบ้านป่าบงบ้านป่าบงเวียงฝางนั่นศรัทธาญาติโยมก็โทรกันโอ้หนาแน่นเนอะ0892140135เจริญปอน ไปสาเจ้าลูกเล่น แม่ฟองเนาะ เจ้าไปกองแรงอย่า แม่กองแรง เจ้าชัดเจนดีเด้อ ชัดเจนเนาะ เจ้า แม่กองแรงเกิดเมื่อค่ำแม่กองแรงเกิดเมื่อค่ำครับ มีกำลังใจเนอะ กำลังใจบ่ เจ้าที่จะมาไม่มาเหรอวันนี้เนาะวันนี้เปิ้นนั้นถ้าจะติดงานสักอย่างยินดีแม่กองแรงเนอะแม่กองแรงเกิดเมื่อค่ำมาแล้วแม่กองแรงแม่กองแรงวางสายหุ้ยจิมนั่นแม่เขาบอกให้วางสาย0892140135เจริญปอนไปสาเจ้าอันนี้จากหน่อยแม่น้อยบ้านตาโทตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองลำปางเจ้าอันนี้แม่น้อยบ้านตาโทเจ้าฟังบุญยวาดฟังจากบุญยวาดบ่เจ้าที่เขาป้ากัน2เมียงเจ้าป้ากัน2เมียงนะป้ากัน2เมียงแม่นะแม่น้อยเจ้าแม่น้อยนี่มีหลายน้อยนะเนาะอันนี้แม่น้อยบ้านตะโถกนะเจ้าน่ากะก็เดี๋ยวแม่น้อยสุขสบายอย่ามาละก็เดี๋ยวแม่น้อยตั้งใดผมก็หลายตีนะยินดีแม่น้อยเนอะเจ้าไว้สายเจ้าเป็นกำลังใจเนอะแม่น้อยหมู่3แม่น้อยอันเกี่ยวซาวก็โทรมาพ้องกับแม่น้อย แม่น้อยวางสายฮื้อจิมแม่น้อยวางสายฮื้อจิมแม่น้อยกดกดวางฮื้อจิมกดละเจ้าก็กดอย่างมันบอกกดติ้นหน่อยไอ้แม่เฮ้ยมันบอกวาง0892140135เจริญปอนแม่พลอยแม่มันโยนถ้ามันโยนมันจะปลดกว่าขึ้นเจ้าเนาะถ้าเจนดีเจ้าถ้าจัดเน้นล่ะแม่พลอยบ่รับเด้อเนาะรับเจ้าไม่พลอยฟังตั้งแต่ต้นรายการแรกเปิดตั้งแต่ทุ่มกึ่งละเปิดถ้าจัดมาก็หอดประเดียวถ้าฟังอยู่เจ้าครับฟังวันนี้วันอังคารแล้วไม่พลอยก็ได้น้ำมนต์เรียบร้อยหมดแล้วเจ้าได้แล้วเนาะหลวงลุงมาสบายกับเจ้าหลวงลุงเมื่อแล้วนี่ป่นบ่สบายแต่เดี๋ยวนี้ป่นสบายละไม่พลอยบอกเลยวางนี้ละเลยไม่ได้โทรหาเลยพอดีไม่ได้โทรหาหลวงลุงเลยอะค่ะพอดีไม่พลอยจะยุ่งตั้งเทน้องบอกให้สบายด้วยยากาศตีบอกให้สบายจะได้น้องเบาเฮ้ยอันใดก็ประมาณเนาะอันใดก็ประมาณแล้วที่30มีหมอเพิ่นก็นัดไม่พลอยแถมแกค่ะนั่นแต่ว่าเป็นยังไม่พลอยสู้ครับสู้ๆเนาะสู้ๆเจ้าได้กำลังใจท่านจัดเน้นหลักครับได้น้ำมนต์เรียบร้อยแล้วเจ้าครับอยากให้สาเจ้าฝากความคิดถึงหาน้องเจตัวเองครับเจสวัสดีนะครับครับขอบคุณหลายครับขอบคุณแม่พลอยบ้านสีถ้อยสีถ้อยนี่ก็อำเภอฝางเนอะ
จะเริญปอนจากตังดาจะเริญปอนจากตังใดแม่ฮะอันนี้แม่จันหอมกะที่ไหนแน่ที่ไหนแน่ฮะที่ไหนยายพรยายพรอุ้ยยายพร ร้องงัวแดงยายพรยายพรข้างกับแปลงวัดยายพรฮะฟังแต่เจ้ามาละฟังแต่เจ้ามาละยายพรฟังขึ้นไหน104กะบัตรตานเปิ้นยายพรฟัง104กะ104เนาะยายพรถึงเจ้าประจำแล้ว104อ่ะเจ้าอันเพื่อนกำนันนั่นนะเป็นไงอ่ะกำนันนุยกำนันนุยมันเกิดอยากบอกให้มันเขียนมันเกิดอันนี้มันกว่านี้เนอะยายพรว่าไปเลยป้นฟองอยู่เมื่ออายุมันเรียนยาวถึงเช้าปีมีจุกมีหลับตับแย่อันตรายแต่มันมาใกล้มาไกลไม่อยู่ดีมีชุดเนอร์กำนันหน่อยเจยครับก็ตัดตอนนั่นใหญ่ครับยินดียายพรเนอจ้ามาจากเจ้ายายพรวางโทรศัพท์ยายพรกดวางเฮ้กำยายพรกดวางเฮ้กำขอบคุณฝ่ายจะโทรหาอาตมา0892140135โทรเข้ามาเลยเจริญปอนเอาเลยว่าเลยข้ากาไว้จ้าครูบาสั่งข้าปังลาดอยู่ท่าดักฟังมารับเตียนเนอร์ท่านพระอาจารย์รอฟังจังทำท่านพระอาจารย์มาอู้แม่สายพินเมืองป้านใจบ้านจึงสู้ขอเฮือกำจูยันละนำทำกำสอนขององค์ท่านพระในหู้เหตุตนผลใบกินแม่โทรมาหาครั้งนี้แม่โทรคือกำลังใจเนอได้ฟังเมื่อใดกำมวลใจนะเจ้าขอบคุณนะท่านพระอาจารย์ที่ห้องแม่สายพินไปกินเขากินก็ตานสาธุขออนุโมทนาสาธุด้วยจิมเนอยินดีแม่สายพินเจ้าให้กำลังใจท่านพระอาจารย์สาธุเจ้ากราบไหว้เจ้าสาธุแม่สายพินเลี้ยวอกเลี้ยวใจแล้วแม่สายพินนี่นะเนาะ0892140135เจริญปอนกราบไหว้สาลุงเนนแม่ปราณีแม่นวะแม่นะแม่ปราณีมอแม่ก็ย่อมรับกันเนอะแม่แม่คือกำลังใจลุงเนนอยู่เนอะกำลังใจเนาะถ้าสมมติว่าลุงเนนมาจบแม่ก็มารับนะครับน่าเอาจนสถานนี้ปิดเลยเลี้ยวใจเนาะเลี้ยวใจละเลี้ยวใจเต้ๆละแม่ปานีเฮานี่นะมาแม่กำลังใจเนอตึงอันตึงเจตึงอันตึงลุงเนนเนอครับกับไว้สารเนอลุงเนนเนอยินดีแม่ปานีแม่ปราณีมณีจรมาละแม่จันโสมมีน้อยมานี่จอกไหนจะโดนเด้งตัวมาเถอะจะเริญปอนจากที่ไหนแม่นี่แหละอุไรบ้านหนองไข่หลวงเจ้าบ้านอย่างก็หนองไข่
ายหลวง หนองคายหลวงหนองคายนี่กะหนองคาย หนองคายหลวงสันทรายเจ้า เฮาก็นึกว่าหนองคายหนองตองหางโดงนี่ แม่ชื่อแม่ชื่อแม่หยังก็ แม่อุไร แม่อุไร เจ้า บ้านหนองคายหลวงสันทราย หักฟันอันหวานดีเนาะ ม่วนดีกะ เจ้า ไม่ได้มันกับว่าปะมันกับมาได้เรามันมาตามเปิด มาตอนเนาะเอาได้แล้วแหน่ได้แล้วแหน่ ได้ละยินดีละเจ้า ยินดีแม่อุไรเนอะ เจ้า แม่อุไรอันนี้ก็ กุศลผู้องค์อ่ะ วังกุศลกุองค์บ่ แล้วมารับ ยินดีเนอะ เจ้ามันได้ประมาณโอกาสทำไมเนาะ ครับอีกอะแม่โทรก็แม่ วางกรรม แม่อุไรกดวางสายให้กำแม่อุไรกดวางให้กำแแฮอีแม่เฮ้ยเนี่ยถ้าจะมากดขว้างก็ที่สายที่มาเนี่ยรู้หมดเลยรู้เจริญปอน ตาเจ้าลูกเนนไม่กดจะไปมั่วฉันคิดหลอกตู้แม่น้อยอุตุดีแม่น้อย แม่ไปสวดมนต์มาแม่มาเปิดพุทธยุพังจับพอดีน้ำมนต์แม่ก็ได้แล้วเนอะลูกเนนเนอะ ได้แล้วบ่ เจ้าไว้ฝากด้วยลูกไว้ฝากมนต์เนาะ ไว้ฝากสวดมนต์ เจ้าน้ำมนต์ก็ได้แล้วเนี่ย สมอกสมใจแต่ สมอกสมใจแล้วสมอกสมใจอ่ะบาติดอันกดขับติดนะแม่ตื้มท่อเอาจนได้บ่เจ้าบ่ท่อแต่ลูกเนแม่ได้น้ำมนต์นะแม่จะอกเต็มใจแต่เอายินดีแม่น้อยเลยมันอกหวานใจสุขใจสาธุแม่น้อยเลยแม่เป็นกำลังใจนะลูกเนอะลูกเนเนอะสาธุเจ้าแม่น้อยอุตุดีแม่น้อยอุตุดีเจ้าบ้านไห่นาน้อยเนาะเจ้าบ้านไห่นาติดตามทุกองค์อ่ะเดี๋ยวเจ้าก็ติดตามครับยินดีเนอะแม่น้อยสาธุแม่น้อยเจ้ากดแม่น้อยวางสายให้จิมแม่น้อยสุมาเตอแม่น้อยกดวางให้จิมนั่นขอบคุณเนอะ0892140135เจริญปอนจากตั้งได้มาจากบ้านหนองเซลแปดเจ้าเดี๋ยวก่อนแม่ปิดวิทยุเซลอำเภอ28เจ้าแม่ปิดวิทยุก่อนแม่ปิดวิทยุก่อนแม่ปิดวิทยุก่อนแม่ปิดวิทยุแม่ก่อนแฮรู้แม่ปิดวิทยุก่อนแฮแม่บอกปิดวิทยุแน่เนาะเข้ามาใหม่0892140135ตะกี้มีโยมก็โทรหาเจเขาบอกว่าอาตมาบัดได้บอกเบอร์ก็มันบัดตานได้บอกเบอร์มันมากับโลอ่ะเจริญปอนลงตัวละเจริญปอนเข้ามาเจริญปอนจากตังใดไม่ฟังเนอไม่อยู่ในหลวงนี่นะดอยหลวงแม่ยังแม่สายแม่สายหายไปเมินแล้วนี่ที่แม่โทรหาวันนั้นดังโทรหาลุงเนนน่ะหายไปเมินขณะนี้เวลาฮะให้ลุงเนนอยู่นะลุงเนนอยู่ว่าแต่ว่าแม่ถามวันนั้นน่ะวันนั้นเนาะเจ้าแต่กะโทรหาลุงเนนว่าลุงเนนเป็นยังลุงเนนว่ากักตัวที่เมื่อแล้วเนี่ยเจ้าที่อันนั้นกักตัวแต่กะกักตัวลุงเนนเป็นอย่างขนาด
ก็มันก็บ่นัก ก็ตัวบ่ได้แล้ว มันเป็นกลุ่มเสี่ยงบ่ได้อย่างแม่น้ำแม่ก็กรุงเชียงก่อนเลย แต่ก็ดีละก๊อกบ่ได้เรียบร้อยกันหมดแล้วแม่เฮ้ยเจ้าครับเจ้ายินดีอีแม่เนอะแม่ฟังอยู่ครับขอบคุณเนอะเจ้าแม่ติ๊กแท็กดีกว่าติ๊กว่าแหมหม้อเขียดแดนเจ้าแม่ติ๊กหาลูกเน้นกันแม่ว่าลูกเน้นเป็นยังดีละเนอะว่าฉะเจ้าแม่วางสายให้จิมแม่กดวางให้จิมสุมาเถอะแม่สายกดวางให้จิมขอบคุณหลายๆขอบคุณเจริญป้อนมาสการเจ้ามาแล้วแต่ว่าขอเสียใจโดยลืมเจ้าว่าวันนี้เป็นวันอังคารกินยาพิษ2ก็ลืมเป็นละลืมว่าวันนี้วันอังคารจะได้ล่ำเหลือบ่เป็นหยังพี่คนงามเฮากินยาพิษ2นี้เลยนะปกตินี่จะจำได้อยู่เนาะสมองมันจำอย่างพวกสเปนเนาะสมองจำนักละไปใครก็ตัวหาเจแต่ก็กินยาพิษ2น่ะกินยาพิษ2น่ะเสาติดก็ไปกันใหม่เนาะครับเจ้าไปสาวเจ้าขอบคุณพี่วันนี้กับนี่พี่พิสมัยเฮามาละแต่ว่าวันนี้เปิ้นบอกว่าเปิ้นลืมจริงๆอีพี่ลืมก็บ่เป็นหยังเด้อเจริญพรเอามาลายดอย0892140135เจริญพรอยู่จากทางใดแม่แม่ชื่อแม่หยังแม่ก้อยเนาะแม่ก้อยอยู่แจ้จ้างสันกำแพงอังการเนอะแม่เนอะครับขอบเปิ้นว่าวันนี้เปิ้นลืม มาละเปิ้นบอกเปิ้นแจ้งมาละเปิ้นลืมกินยาพิษ2ครับขอบคุณแม่เนอะแม่ก้อยแม่ก้อยนี่เปิ้นอยู่แจ้จ้างสันกำแพงกดบางปั๊มแม่สุมาเนอะแม่ก้อยกดวางเฮือกแม่ก้อยกดขอบคุณอุ้ยอย่างเนี่ยจะเริญปอนจากทางใดแม่กแม่บูนมาแล้วกาดก้อมกน้องใหม่กันลืมวันแม่วันนั้นก็ลืมวันเสาร์น่ะลืมกับวันนั้นฟังอยู่เลิกฟังก็จะเจ้าละครับวันดีเจตัวครับขอบคุณล่ะครับขอบคุณแม่บูนเนอะแม่บูนกเนี่ยทีมงานของเขาหายจัดไรนะอย่าได้กลับมากันพ่องเนอะไว้สาลุงโฮ้ยจากตั้งได้ตาตุ้มแม่ปานีกะไม่ใช่แม่จันหอมใช่แม่ปานี
แม่จันหอมมีมานั่นนะแม่จันหอมมีมาก็ดึงมันต้องมาได้วะ อย่างว่าได้ถ้าเซ็งแต่ว่าแม่ก็โทรไปถามราชเจว่าเบอร์นี้มาเขาเมนมาที่นี่อย่างแล้วก็มันมาติดนั่นแล้วก็รวดโทรไปถามว่าอันเนี้ยไปสาธุลุงเด้อยินดียินพูดก็ได้นะนั่นเนาะเอาสัตว์เมืองเอาไปเมื่อห้าเสือเนาะไปจานน่ะตั้งเมื่อห้ามาผมก็ได้ไปท่านเอ้ยปีหน้าเนอะปีหน้ามีปอยหลวงถ้าปอยหลวงให้ไปปีหน้ามาเนอะปีหน้าไปปอยหลวงเนอะครับแม่จันหอมมีมาแม่จันหอมตังครับแม่กดวางเฮือกำแม่วางสายเฮือกำแม่จันหอมแม่จันหอมมีมาเด้งเดียวกันเอาเด้งเดียวกันเนอะเจริญพรเจ้าแม่ฟังอยู่แน่แม่ฟังจากที่ไหนดอยสะเก็ดป่าลานเจ้าดอยสะเก็ดป่าลานดอยสะเก็ดเจ้าป่าลานปุ่นก็มีเนาะแม่ชื่อแม่ยังแม่ศรีวิไลเจ้าแม่ศรีวิไลเจ้าอย่างดีเนาะครับบางทีเจ้าคิดตามตลอดเจ้าตามตลอดบ่ยินดีแม่เนอะวันนี้วันนั้นต่อมาเจ้าบ่หูวันนี้บ่หูเขาหมูจักเจริญพรวัดการครับหลวงตาใช่แล้วติดยากจังเลยติดยากเลยครับไม่ทันโยมพิสมัยประมาณ4 เบอร์ 5 เบอร์ได้ครับติดยากเนาะติดยากเนาะมาตรการครับผมมาตรการหลวงตากฤษอุ้ยอะไรอ่ะหลวงตาอะไรอ่ะจะเริญปอนสวัสดีค่ะแม่การดาแม่สุมาลีจ้ะแม่สุมาลีเนาะที่ลำปางจังหวัดลำปางค่ะลำปางเนาะได้น้ำมนต์แล้วค่ะได้ผูกมือแล้วได้ผูกมัดมือแล้วได้มัดมือแล้วเนาะสบายใจแล้วเนาะแม่เนาะมาคุ้มครองจ้ะมาคุ้มครองครับมาหลับสบายวันนี้ครับจะฟังเรียนมาตั้งนานแล้วเนี่ยฟังตั้งนานแล้วเนาะขอบคุณนะแม่นะขอบคุณนะโยมแม่นะวันนี้กันหลายเสียงหลายสายเนอะปุ๊บจะเริญปอนแก้ไว้สาเจ้าโยมปี่เฮามาแล้วโยมปี่มีปัญหาจะถามถ้าสักหน่อยเจ้าถามมาเลยเวลาเราทำบุญนะเอาไปทำบุญแล้วเขาปีกมาเขาอยากนะไม้ตาลเขาปีกมาแล้วจะได้เรื่องร้ายๆมันเกิดกับเขาทุกครั้งเลยก็เดี๋ยวตอบเพื่อนนอจ้ากับขอบไหว้สาโดยนะเจ้าเดี๋ยวตอบเพื่อนเอาละมาถึงที่นี่ละก็จะตอบปัญหาโยมปี่เนาะโยมปี่เปิ้นถามว่าไปทำบุญทุกครั้งพอไปทำบุญแล้วปรากฏว่าปีกมามันมีเรื่องหายในเมื่อเราไปทำบุญแล้วเรามีเรื่องหายอันนี้มันก็จำแนกแจกแจงกันว่าเ
เฮาส่วนทำบุญเฮาจะไปเอารวมเปกันนะส่วนบุญก็เป็นส่วนบุญเฮาไปทำบุญก็เป็นส่วนเฮาไปทำบุญส่วนว่ามันมีเรื่องให้หายเฮาก็นึกว่ามันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรแน่เปิ้นว่ากินตานก็มานมาศูนย์ณคนโบราณเพราะว่ากินตานก็มานมาศูนย์ก็ขอให้โยมปี้กรวดน้ำทำบุญเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายมารทั้งหลายมารทั้งหลายก็เขาจะได้ทำบุญกันอย่างอี้เขาก็เขาบัดนี้ไปเอารวมเปกับกันนี้บัดทำละบุญทำบุญก็บัดได้ความอีนะเขาจะไปว่าเนออันนี้เขาก็ทำบุญแล้วก็กวดน้ำหมายตาลไปหาเจ้ากรรมนายเวรยักษ์มารทั้งหลายเขาทำบุญไปอี้เนาะแล้วก็เขาจะมีความสุขกายสุขใจเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมอาตมาก็ถ้าถ่ายหูจักเปิ้ลหลวงสายวงสายะเปิ้ลเสียชีวิตลงนะครับเปิ้ลจะเสียวันพัดนะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับถ่ายหูจักเปิ้ลหลวงสายวงสายะบ้านสว่างอารมณ์นะครับบ้านร้อยสว่างอารมณ์นะครับวันพรุ่งจะเป็นคืนสุดท้ายคืนวันนี่จะเป็นวันเผานะครับครับขอบคุณครับเวลาก็หมดลงอย่างแล้วเนอะอาตมาก็ต้องนำเอารายการอำลาศรัทธาญาติโยมไปก่อนเอาไว้วันอังคารหน้าถ้าว่าบัดติดภาระธุระแหมอย่างหนึ่งฟ้าบักขลึงบึ้งบ้างเนาะก็จะได้มาฟังกันอยู่อาตมาจะมาอยู่แต่ถ้าฟ้าขลึงบึ้งบ้างนี่ก็อาตมาก็คงบ่ได้จัดมันช่วงกลางพรรษานี่มันต้องทำใจศรัทธาญาติโยมช่วงเข้าพรรษาช่วงกลางพรรษาเนี่ยมันต้องทำใจกับฟ้ากับฝนถ้ามันโป้นตุลาโป้นพฤศจิกาไปละอันนั้นโล่งโซ่ละสบายองค์โล่งโซ่ละอันนั้นมันถึงบ่มีอย่างละวันนี้ศรัทธาญาติโยมรับดีฝันดีเนอะตื่นมาให้มีความสุขความเจริญรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนถ้าแก่นก็ได้เงินปอนเนอะอายุวันโนสุขังปะลัง